บังอาจสนมเลี้ยวบังอาจหมิ่นพระบรมเดชานุภาพลากนางออกไปโบยให้ตายประหารใครนะข้าเหรอเปล่าปล่อยนะที่นี่ที่ไหนเนี่ยเมื่อกี้ข้ายังนอนเสริมความงามอยู่เลยไม่ใช่เหรอนี่ข้าทะลุมิติเข้ามาในหนังสือเหรอไม่จริงน่าโฮสต์กำลังตกอยู่ในอันตรายต้องการรีโหลดเซฟหรือไม่รีโหลดเซฟโหลดย้อนเวลาข้าทะลุมิติเข้ามาในนิยายข่าวดีข้ามีสูตรโกงข่าวร้ายเจ้าทรราชหน้าหล่อนี่คือตัวร้ายหลักของเรื่องพอข้ามาถึงเขาก็คิดจะประหารยกครัวข้าเลยขอพระคุณสวรรค์ข้ารีโหลดกลับมาตอนก่อนจะไปล่วงเกินเขาเอาชีวิตรอดบังอาจสนมเลี้ยวบังอาจหมิ่นพระบรมเดชานุภาพลากนางออกไปโบยให้ตายเดี๋ยวก่อนรีโหลดเซฟย้อนเวลาทำไมข้าถึงรีโหลดมาได้แค่จุดนี้ล่ะฝ่าบาทท่านพ่อของหม่อมฉันเป็นผู้บริสุทธิ์นะเพคะขอฝ่าบาททรงเมตตาด้วยเพคะหลักฐานมัดตัวแน่นหนาเจ้ายังกล้าเถียงอีกหรือลากนางออกไปโบยให้ตายรีโหลดเซฟฝ่าบาทท่านพ่อของหม่อมฉันสมควรตายพระองค์จะประหารเขาอย่างไรก็ตามแต่พระทัยแต่ขอได้โปรดละเว้นคนทั้ง9ชั่วโคตรของเขาด้วยเถิดซึ่งนั่นก็หมายถึงข้านี่แหละเพิกเฉยต่อกฎหมายไร้ความกตัญญูและคุณธรรมลากนางออกไปโบยให้ตายรีโหลดเซฟฝ่าบาทข้าทนไม่ไหวแล้วนะท่านต้องการอะไรกันแน่เกิดอะไรขึ้นช่างเป็นวันที่แดดจ้าเสียจริงทิวทัศน์รอบกายช่างงดงามเหลือเกินทัศนียภาพงดงามเราออกคำสั่งชัดเจนไปตั้งหลายครั้งให้ลากตัวสนมเลี้ยวไปโบยให้ตายเหตุใดพอถึงครึ่งทางทุกอย่างกลับมืดดับลงต่อหน้าต่อตาเราแล้วพอลืมตามาอีกทีนางก็กลับไปคุกเข่าอยู่ตรงนั้นใหม่นี่มันปีศาจตนใดกันบังอาจมาเสียมารยาทต่อหน้าเราบงการเวลางั้นหรือฝ่าบาทพระองค์ทอดพระเนตรสิวันนี้อากาศช่างดีนักเอาอย่างนี้ดีไหมเพคะเราเลิกพูดเรื่องท่านพ่อของหม่อมฉันกันเถอะรีโหลดเซฟข้าย้อนเวลากลับมานะอีกครั้งรีโหลดเซฟเร็วเข้ารีโหลดเซฟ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 ช่างเป็นปีศาจที่ไร้กาจนักข้าไม่ตายจริงเจ้าทอนราชสารเลวฆ่าคนได้โดยไม่กระพริบตาสนมเลี้ยวประพฤติตัวเสื่อมเสียส่งนางไปที่ตำหนักเย็นก่อนเพื่อรอการตัดสินโทสาพนุโทษเขาไม่ฆ่าแล้วเหรอฝ่าบาทเถอะค่ะแค่เข้าไปอยู่ในตำหนักเย็นอย่างนั้นหรืออะไรนะเจ้ามีข้อคัดค้านไหมไม่ข้าไม่กล้าเป็นเมื่อก่อนเจ้าคงสั่งตัดหัวหน้าไปแล้วท่านคิดว่าเราไม่อยากฆ่านางหรือแต่เป็นเพราะเราจนปัญญาจะจัดการกับปีศาจตนนี้ต่างหากดีล่ะข้ารอดแล้วข้ารอดแล้วข้ารอดแล้วเลี้ยวจือหยวนอย่าเพิ่งได้ใจไปทันทีที่ข้าหาวิธีฆ่าเจ้าได้ข้าจะถลกหนังหัวเจ้าออกมาเสียเชิญท่านราชครูเข้าเฝ้าตำหนักเย็นช่วยด้วยเบาๆหน่อยสิพี่ชายถนอมกันหน่อยข้ากลัวเจ็บนะพี่ชายเบาๆใจเย็นใจเย็นพวกเจ้าไม่รู้จักคำว่าอ่อนโยนต่อสตรีบ้างหรือไง
นิยายที่ข้าทะลุมิติเข้ามา มีชื่อว่าวีรบุรุษกลียุคส่วนข้าคือเหลียวจือหยวนพระสนมที่เป็นตัวประกอบใช้แล้วทิ้งเพียงเพราะอ้อนวอนขอความเมตตาให้บิดาที่ถูกใส่ร้ายนางจึงถูกเจ้าทรราชดึงเข้าไปพัวพันและถูกตัดสินประหารชีวิตพร้อมกับคนทั้งตระกูลแต่ตัวเจ้าทรราชเองก็มีจุดจบที่ไม่สวยงามนักเช่นกันพระสนมเอกสุดที่รักของเขาร่วมมือกับบิดาที่เป็นอัครมหาบดีเพื่อสังหารเขาตายอย่างสยดสยองจนเกินบรรยายชนิดที่ว่าคงเซ็นเซอร์กันไม่หวาดไม่ไหวเอาเถอะเพราะชีวิตของตัวประกอบใช้แล้วทิ้งโดยแท้แต่โชคดีที่หลังจากนั้นบทบาทของข้าในนิยายเรื่องนี้ก็จบลงแล้วไปตำหนักเย็นก็แล้วกันอย่างน้อยข้าก็ยังมีชีวิตอยู่ท่านพี่ชายท่านพี่ชาย จะตะโกนโวยวายอะไรกัน มีอะไรให้กินบ้างไหม เจ้ายังนึกว่าตัวเองเป็นคุณผู้สมศักดิ์อยู่หรืออยากกินข้าวหรือรอจนเมื่อคำนอนเถอะ ทำไมเจ้าถึงเสียมารยาทเช่นนี้ เจ้าคิดว่ากำลังดูถูกใครอยู่หรือข้าหิวจะแย่อยู่แล้วคงเป็นเพราะการย้อนเวลาใช้พลังงานของข้ามากเกินไปถ้าท่านไม่ให้ของกินข้าจะไปหาเองก็ได้ตำหนักเย็นนี่กว้างใหญ่ชะมัดข้าจะไปหาของกินได้จากที่ไหนกันล่ะเนี่ยเดินเตร่ไปทั่วข้าคงถูกจับไปแขวนคอพอดีไม่คิดแล้วดีกว่าในเมื่อข้ามีระบบเซฟอยู่ในมือทำไมข้าต้องกลัวเขาด้วยล่ะข้าจะลองหาไปทีละเส้นทางนี่แหละระบบบันทึกราชครู18มงกุฎแห่งแดนใต้ ผู้น้อยถวายบังคมฝ่าบาท ลุกขึ้นเถอะ ฝ่าบาททรงเรียกหาหม่อมฉันพระคำประชุมประเสียงคำโดบิกแล้วหรือเพคะ เรื่องนั้นช่างมันก่อนท่านราชครูมีอาคมแก่กล้าท่านเคยได้ยินเรื่องวิชาย้อนเวลาบ้างหรือไม่โปรดชี้หน้าด้วยเพคะฝ่าบาท ส่วนข้าเรามีสหายคนหนึ่งเพิ่งได้พบกับนางปีศาจจอมเวทที่มักจะใช้วิชาย้อนเวลากักขังผู้คนไว้ในห้วงเวลาเดิมบีบบังคับให้พวกเขาต้องเผชิญเหตุการณ์ซ้ำๆไม่จบสิ้นตามที่ฝ่าบาทตรัสมานั้นฝ่าบาทสหายของพระองค์คงจะไปพบเขากับปีศาจทันทีเขาองค์กฎวิญญาณท่านราชครูพอจะมีวิธีแก้ไขหรือไม่โปรดวางพระทัยฝ่าบาทเมื่อหม่อมฉันตั้งตัวทำพิธีจะกระจัดปัดเป่าความกังวลของสายท่านได้อย่างแน่นอนเพคะThe film was translated and narrated by M Media. ทหารยามที่นี่ละหลวมชะมัดนี่เป็นโอกาสที่ข้าจะได้สำรวจนี่คือกองวิเศษที่ทรงพลังในการขับไล่สิ่งชั่วร้ายปัสสาวะของเด็กหนุ่มแม็กลินจะขัดใจอยู่บ้านสักหน่อยนั่นใครนะหอตำราเก่าเป็นสถานที่ที่คุณยันเจ้าจะเข้ามาได้งั้นหรือเจ้าปีศาจจงขึ้นร่างเดิมของเจ้ามาเดี๋ยวนี้รีโหลดนี่คือกองวิเศษที่ทรงพลังในการขับไล่สิ่งชั่วร้ายปัสสาวะของเด็กหนุ่มแม็กลินจะขัดใจอยู่บ้านสักหน่อยมาเถอะนะรีโหลดปัสสาวะของเด็กหนุ่มแม็กลินจะขัดใจอยู่บ้านสักหน่อยนี่คือมาเถอะนะ
ค่อนข้างขัดใจนิดหน่อยนะ มาเถอะนะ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 หยุดเดี๋ยวนี้ข้าทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว ฝ่าบาท ทหาร ลากตัวไอ้พวก18มงกุฎนี้ออกไปประหารให้หมด ฝ่าบาทข้ายังไม่ทันได้เริ่มเลยด้วยซ้ำฝ่าบาทนั้นถ้าข้าไม่ใช่ปัสสาวะเด็กหนุ่มดูละฝ่าบาทข้าจะไม่ใช่ปัสสาวะเด็กหนุ่มอีกแล้ว นางแม่มดนั่นไร้กาจนะแม้แต่ราชครูก็ยังทำอะไรนางไม่ได้เลยข้าสังหารนางไม่ได้ทั้งยังควบคุมนางไม่ได้อีกในฐานะฮ่องเต้ข้าต้องยอมสยบอยู่ใต้โอวาทของนางจริงๆหรือแบบนี้ไม่ถูกเท่องค์พอย้อนนึกดูแล้วมีเพียงข้าคนเดียวเท่านั้นที่รู้สึกได้ความรู้สึกยามที่เวลาถูกย้อนกลับในตอนนี้ข้าไม่มีทางเลือกนอกจากต้องตามใจนางมอบทุกอย่างให้นางตามที่ปรารถนาเพื่อให้มั่นใจว่านางจะไม่มีเหตุผลให้ต้องใช้มนต์ดำนั่นทหาร ข้าอยู่นี้ จงไปสืบมาให้เร็วที่สุดว่าเหลียวจือหยวนผู้นั้นกำลังทำอะไรอยู่ เทฝ่าบาท ข้าหิวจะแย่อยู่แล้ว การหาของกินในยุคโบราณมันยากลำบากขนาดนี้เลยเหรอ ข้าอยากกินหมูตุ๋นน้ำแดง ตามหาของกินตำหนักเย็นไม่ยอมให้กินข้าวหรืออย่างไร ตามกฎของตำหนักเย็นมีอาหารให้เพียง3 มื้อต่อวันเท่านั้นยังไม่ถึงเวลาเสวยเพคะพระสลมเลี้ยวไม่มีอาหารจริงๆด้วย นางเป็นถึงแม่มดระดับนั้นไม่สามารถเสกอาหารออกมาสักมื้อเลยหรือนี่เป็นการแสดงออกชัดเจนว่านางแข็งข้อต่อข้าจงใจทำให้ข้ารำคาญใจ เจ้าจงไปเดี๋ยวนี้นำอาหารไปมอบให้เหลียวจือหยวนอะไรก็ตามที่มีอยู่ในห้องเครื่องหลวงจงยกไปให้นางให้หมดถ้าคนเดียวขนไม่หมดก็ระดมทองคลักเสื้อแพรไปทั้งหมดนั่นแหละเจ้าต้องทำให้มั่นใจว่าเหลียวจือหยวนอิ่มหนำสำราญดี เทข้าฝ่าบาทวิเชว่าฝ่าบาทไม่เคยสนพระทัยฝ่ายในมาตลอดหรอกหรือฉะนั้นจู่ๆพระองค์ถึงใส่พระทัยพระสนมเยี่ยวทิ้งนี้เดี๋ยวไรสินางก็เป็นโฉมหน้าอันดับหนึ่งในแผ่นดินใต้ยงการที่นางจะได้ออกจากตำหนักเย็นคงเป็นเรื่องของเวลาเท่านั้น อะไรนะ เจ้าบอกว่าฝ่าบาททรงระดมกององคลักษ์เสื้อแพรเพียงเพื่อส่งอาหารให้เพศสยาคนนั้นน่ะหรือ พระสนมเอกเฉินบุตรสาวของเฉินเจี้ยนจางสู้เถาสาวใช้คนสนิทของพระสนมเอกเฉิน ข้าอุตส่าห์วางแผนใส่ร้ายบิดาของนาง คิดว่าพอนางถูกส่งตัวไปยังตำหนักเย็นแล้ว นางจะไม่มีปัญญาไปก่อเรื่องที่ไหนได้อีก ใครจะไปคาดคิด ใบหน้ายั่วยวนนั่นมันช่างเป็นอาวุธที่ร้ายกาจนัก ไปแจ้งพวกที่ตำหนักเย็น บอกพวกมันว่าฝ่าบาททรงเวทนาที่พระสนมเลี้ยวไร้หนทางสู้ จึงอนุญาตให้นางไปยังลานประหารเพื่อดูใจครอบครัวเป็นครั้งสุดท้าย ข้าอยากจะรู้นักว่าฝ่าบาทจะยังทรงละเว้นนางอยู่หรือไม่ ฐานที่นางบังอาจออกจากตำหนักเย็นโดยไม่ได้รับอนุญาต และให้นางจ้องมองด้วยตาตัวเอง ในขณะที่คนในครอบครัวถูกบั่นศีรษะทีละคนข้าอยากรู้นักว่ามันจะรู้สึกอย่างไร ไหนบอกว่าตำหนักเย็นมีอาหารให้แค่วันละ3 มื้อไงทำไมตั้งแต่เมื่อวานจนถึงตอนนี้ข้าฟาดไปตั้งหลาย10 มื้อแล้วล่ะ หรือว่าข้ามาประจวบเหมาะกับช่วงปฏิรูปตำหนักเย็นพอดี ช่างมันเถอะ บันทึกเกมก่อน บันทึก ผู้หญิงทำไมท่านยังอยู่ที่นี่อีกวันนี้ตระกูลเลี้ยวของท่านต้องโทษประหารแต่ด้วยธรรมเมตตาของฝ่าบาทจึงอนุญาตให้ท่านมาส่งพวกเขาเป็นครั้งสุดท้าย แต่การที่พระสนมจะออกนอกวังต้องใช้ป้ายอาญาสิทธิ์ไม่ใช่เหรอ รีบนายเถอะผู้หญิงเป็นเพราะพวกเจ้าคุณนางกันชิงชั่วที่ทำให้พวกเราเหล่าราษฎรต้องมีชีวิตที่ลำบากยากเข็นเช่นนี้ไปลงนรกซะไอ้คุณนางกันชิน เลี้ยวจงหยวนบิดาของเลี้ยวจือหยวน แม้แต่เงินบรรเทาทุกภัยพิบัติกินแกล้คงกิน ผู้หญินเลี้ยวมารดาของเลี้ยวจือหยวน แม้แต่เงินบรรเทาทุกภัยพิบัติกินแกล้คงกินข้าเคยลืมใส่ท่านมาก เลี้ยวฉางเทียนพี่ชายของเลี้ยวจือหยวน ข้าเคยลืมใส่ท่านมาก ข้าไม่นึกเลยว่าท่านจะเป็นเดรัจฉานเช่นนี้ ตายเสียเธอไอ้คุณนางโชว์ ทำไมเขาถึงดูเหมือนท่านพ่อของข้าเปียบเลย ท่าน
านพ่อก็ทะลุมิติมาด้วยเหรอ ยวนเออ หยวนเออ ยวนเออ ท่านแม่ พี่ชาย ท่านแม่ พี่ชาย พวกท่านทะลุมิติมาที่นี่กันหมดได้ยังไง ทะลุมิติหมายความว่าอย่างไร หยวนเออ เจ้าหนีออกมาจากวังได้อย่างไร พวกเราไม่ได้สร้างความลำบากให้เจ้าใช่หรือไม่ พวกเขาเหมือนท่านพ่อ ท่านแม่และพี่ชาย ของข้าเหลือเกิน พวกเขาไม่ใช่ครอบครัวของข้า แต่ทำไมใจข้าถึงเจ็บปวดขนาดนี้ หรือนี่คือความรู้สึกของเจ้าของร่างเดิมกันนะ หยวนเออ พวกท่านไม่ต้องกังวลนะ เจ้าต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปนะ ในวันที่ไม่มีพ่อกับแม่แล้ว เจ้าต้องดูแลตัวเองให้ดีนะ ไม่ต้องห่วงนะน้องสาว พี่ชายคนนี้ จะปกป้องเจ้าจากวันสงสวรรค์เอง ข้ากับเจ้าของร่างเดิมมีส่วนที่คล้ายกัน พ่อแม่รักใคร่กันครอบครัวอบอุ่นปรองดอง แม้ในยามที่ตัวเองตกอยู่ในอันตราย พวกเขาก็ยังห่วงแต่ความปลอดภัยของข้า คนดีๆอย่างพวกเขา ไม่สมควรต้องมาพบกับความไม่ยุติธรรมและคำดูถูกเหยียดหยาม พวกท่านไม่ต้องกังวลนะ ข้าจะไม่มีวันยอมให้ใครมาทำอะไรพวกท่านได้ ข้าจะช่วยพวกท่านออกมาให้ได้ รีโหลด นี่มันเกิดอะไรขึ้น การประชุมเช้าเพิ่งจะจบลงไม่ใช่หรือ เหตุใดข้าต้องมาเข้าร่วมประชุมนี้อีกแล้ว ฟ้าบาทไทยแลนด์ได้วิจารณ์ยืดเยื้อมานานถึง3 ปีแล้วรัษฎรกำลังตกอยู่ในความทุกข์ยากลำบากยิ่ง สิ่งที่เร่งด่วนที่สุดในตอนนี้คือการเปิดท้องตะคลังแล้วจะสั่งงบประมาณคือบรรเทาทุกภัยพิบัติฟ้าบาทดื่มยานี้เสียอาการปวดศีรษะของท่านจะทุเลาลง ยาขมเฮงสวยนี่อีกแล้ว ข้าอยากจะอาเจียนออกมาทันทีที่ได้กลิ่น เหลียวจือยวนผู้นี้ นึกจะย้อนเวลาก็ย้อนตามใจชอบ นางจะปั่นหัวข้าไปอีกนานเท่าไหร่กัน ใครก็ได้ ไปตามพระสนมเหลียวมา ฟ้าบาทแล้วคุณนางเพิ่งจะมาถึงได้ไม่นานและการประชุมก็ยังไม่จบสิ้นลงด้วยซ้ อะไรนะ พระสนมเหลียวกำลังอาละวาด หากเจ้าปลอบนางไม่ได้ก็เปล่าประโยชน์ที่จะหารือสิ่งใดต่อไป ำอะไรนะแต่ว่า หยุดเดี๋ยวนี้ ภัยแล้งที่อวิโจระดับน้ำในแม่น้ำวงเหอ พวกโจรป่าที่ก่อความวุ่นวายนอกเมือง และพวกอนารยชนที่เริ่มเคลื่อนไหวตามชายแดน ข้ารับรู้เรื่องทั้งหมดนี้แล้ว พวกเจ้าทุกคนออกไปให้หมด ฟ้าบาททรงตาประทัยพระสนมเลี้ยวมากเกินไปแล้วหากพระองค์ทรงเกรงว่านางจะมาละวาดแล้วเหตุใดตอนแรกถึงส่งนางไปทำนักยิงกันเล่าสุดท้ายก็ต้องมาทำหมอนหม้อนางอยู่ดีไม่ใช่หรือ ใส่หัวไปให้หมด พวกเราจะทำอย่างไรกันดี was เจ้ามันเพิ่งเรียกพระสนมเลี้ยวเข้า and เฝ้า narrated by M Media. โชคดีที่ฝ่าบาททรงเรียกพบหม่อมฉัน หม่อมฉันมีเรื่องจะกราบทูล ข้ารับปากว่าจะไว้ชีวิตเจ้าแล้ว เจ้ายังต้องการอะไรอีก ฝ่าบาท ท่านพ่อของหม่อมฉันถูกใส่ร้าย เขาไม่ได้ยักยอกเงินจริงๆนะเพคะ หม่อมฉันทูลขอให้ฝ่าบาททรงสืบสวนพยะค่ะ ท่านพ่อในโลกความจริงของข้าตายขณะปฏิบัติหน้าที่ดับไฟ ไม่ว่าจะอย่างไร ข้าต้องปกป้องท่านพ่อในที่แห่งนี้ให้ได้ ส่วนข้า ฟ้าบาทพระองค์เสนาบดีเลี้ยวคงคิมในบรรเทาทุกข์ เฉินเจี้ยนจากอัครมหาบดีแห่งอาณาจักรต้าหยง หลักฐานมาโจเนนามีความไม่เป็นธรรมที่ตรงไหนกัน ท่านอัครเสนาบดีมาที่นี่ด้วยเหตุใด ได้ยินว่านางทัศยานี่อยู่ในตำหนักเย็นแต่กลับได้รับความโปรดปรานมากกว่าฉันคุยไฟลูกสาวของข้าสิอีกข้าจะไม่มาดูให้เห็นกับตาได้อย่างไรฟ้าบาทข้าเพิ่งเจอคุณนางในราชสำนักที่บอกว่าขณะที่พวกเขากำลังหารือคอรัสการกันอยู่กับทุกพระสนมเลี้ยวขัดจังหวะ ข้ารู้เรื่องนี้แล้ว พระสนมเหลียว นั่นคือเหตุผลที่เจ้ามาหาข้าหรือ เพราะเรื่องนี้สินะใช่หรือไม่ ครอบครัวของหม่อมฉันถูกใส่ร้ายนะเพคะฝ่าบาท และพวกเขากำลังจะถูกประหารในวันนี้ หม่อมฉันขอวิงวอนต่อฝ่าบาท โปรดยกเลิกราชองค์การด้วยเถิด คดีนี้ฝ่าบาททรงตัดสินความร่วมกับสามสารยุติธรรมมีความไม่เป็นธรรมที่ตรงไหนถ้าเจ้าพูดเช่นนั้นมีเท่ากับหาว่าฝ่าบาทไร้ความสามารถและทรงสร้างคดีเท็จพรูดและกำลังสร้างเรื่องเท็จขึ้นมา ถูกต้อง ทั้งฝ่าบาทและอัครมหาบดี ต่างก็ยืนกรานว่าท่านพ่อของหม่อมฉันช่อราชบังหลวง ถ้าอย่างนั้นเขาขโมยเงินบรรเทาทุกข์ไปได้อย่างไร เงินนั่นหายไปไหน มันผ่านมือใครไปบ้าง หากยังไม่รู้ความจริงเหล่านี้แล้วด่วนตัดสินความ ถ้าไม่เรียกว่าทรราชผู้โง่เขลาแล้วจะให้เรียกว่าอะไร สาหาว ถ้าสนมเองต่อให้ฝ่าบาทจะโปรดปรานเจ้าเพียงใดเจ้าก็ควรสำนึกในฐานะของตนเองบ้าง ตอนนี้ข้าจะมัวกังวลเรื่องนั้นไม่ได้ ชีวิตคนทั้งชีวิตแขวนอยู่บนเส้นได้
ฝ่าบาทยักยอกเงินบรรเทาทุกผู้ประสบภัยย่อมต้องมีจุดประสงค์บางอย่างใช่หรือไม่ยามที่ตระกูลเลี้ยวของข้าถูกสั่งบุกตรวจค้นกลับไม่พบทรัพย์สินมีค่าแม้แต่ชิ้นเดียวพวกท่านไม่คิดว่ามันประหลาดไปหน่อยหรือท่านพ่อของข้าซื่อสัตย์สุจริตมาตลอดทั้งชีวิตว่าความมาแล้วนับไม่ถ้วนเหตุใดเขาถึงต้องทิ้งชีวิตตนเองด้วยการก่ออาชญากรรมในเรื่องที่เป็นจุดสนใจและถูกจับตามองจากผู้คนมากมายเช่นนี้นั่นมันไม่ต่างอะไรกับการฆ่าตัวตายชัดๆยกเว้นเสียแต่ว่ามันจะเป็นการจงใจจัดฉากใส่ร้ายหม่อมฉันขอวิงวอนให้ฝ่าบาททรงยกเลิกคำสั่งมิเช่นนั้นข้าเลี้ยวจือหยวนจะขอสู้ตายจนถึงที่สุดไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม The film was translated and เจ้าน่ะ narrated by M. นี่มันอุกอาจ Media. เกินไปแล้วนางแม่มดนี่อาศัยว่าตัวเองมีความสามารถรีโหลดเซฟย้อนเวลาได้ถึงกับกล้าด่าทอข้าต่อหน้าทางกำนัน ข้าก็นึกว่า นางจะมีคนดูบายอินเซนชลาอะไรสิที่แท้ก็แค่คนโง่ที่บางอาจกระทำการลบหลู่บุญส่งตกลงในเมื่อเป็นเช่นนั้นข้าไม่จำเป็นต้องลงมือทำอะไรเลยสักนิดแค่คอยดูตระกูลเลี้ยของนางพี่น่าตัวยับไปก็พอ ข้าเข้าใจแล้วในเมื่อพระสนมเหลียวกล่าวเช่นนั้นคดีนี้ย่อมต้องมีความไม่เป็นธรรมแฝงอยู่เป็นแน่ อะไรนะ เรื่องของรองเสนาบดีเหลียวให้รื้อคดีขึ้นมาสอบสวนใหม่ ฟ้าบาทคดีนี้มีคำตัดสินเด็ดขาดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะรื้อคดีขึ้นมาใหม่ได้อย่างไร เพียงเพราะคำพูดไม่กี่คำของพระสนมเช่นนี้ ข้ารู้ เปล่าแต่ พอได้แล้ว เรื่องนี้ข้ามีแผนการของข้าเอง ท่านอัครเสนาบดีเจ้าถอยไปก่อนเถอะ ขอพระทัยในความเมตตาของฝ่าบาท นางแม่มดนี่กำลังก่อความวุ่นวายยกใหญ่ ตอนนี้ข้ายังทำอะไรนางไม่ได้ทำได้เพียงประวิงเวลาไว้ก่อน บันทึก อะไรนะเลี้ยวจือหยวนไปอาละวาดที่ห้องทรงพระอักษรแต่ฝ่าบาทกลับยอมทำตามที่นางต้องการนางใช้ยาเสน่ห์ขนาดไหนมองเมาฝ่าบาทกันแน่ไม่เคยมีใครกล้าท้าทายข้ามาก่อนไปที่ตำหนักเย็นส่วนข้าจะไปพบนาด้วยตัวเองเที่ยงธรรม พระสนมเอกเฉินเสด็จและนี่คือพระสนมเอกเฉินผู้ซึ่งภายหลังจะร่วมมือกับท่านอัครเสนาบดีผู้เป็นบิดาก่อกบฏและปลงพระชนทราช บังอาจพระสนมเอกเสด็จบังอาจนักใหญ่ไม่รีบทำความเคารพไม่ว่าข้าจะแสดงความเคารพหรือไม่ผลลัพธ์มันก็เหมือนกันไม่ใช่หรืออย่างไรเสียพระสนมเอกของพระองค์ก็จะหาข้ออ้างมาฆ่าข้าอยู่ดีใช่ไหมล่ะนี่คือชูรักของข้าใช่หรือไม่อีกประเดี๋ยวเจ้าก็จะรีบพุ่งตัวออกมาแล้วพูดว่านางลอบคบชู้กับข้าไม่เว้นวันช่างไร้ยางอายสิ้นดีพระสนมเอกนี่มาเรื่องอะไรกันเนี่ยนางรู้เรื่องนั้นได้อย่างไรเพราะนี่เป็นครั้งที่100แล้วที่เจ้ามาเพื่อฆ่าข้าและเป็นครั้งที่100ที่ฮ่องเต้โง่เขลานั่นช่วยข้าไว้ไม่ได้ครั้งที่100แล้วที่ข้าต้องรีโหลดเซฟย้อนเวลากลับมา หนึ่งชั่วยามก่อนหน้ายามสวี Media. ไม่เร็วเลย ข้านี่แหละ มีพรสวรรค์ในการตรวจดีกามาตั้งแต่เกิด ฝ่าบาทช่วยหม่อมฉันด้วยเพคะฝ่าบาท นั่นเสียงอะไร ดูเหมือนว่าพระสนมฟ้าบาทจะให้ข้านางเข้าเฝ้าหรือไม่เพคะ ไม่มีทาง ข้าคือฮ่องเต้ นางเป็นใครถึงจะมาพบข้าได้เพียงแค่ต้องการ มีบางอย่างผิดปกติ พระสนมเหลียวมีมนต์ดำ หากข้าไม่ไปพบนางอาจจะย้อนจุดบันทึกอีกครั้งก็ได้ ให้นางเข้ามา เรียกพระสนมเบี้ยวมาพบข้าเดี๋ยวนี้ ช่วยหม่อมฉันด้วยฝ่าบาทช่วยด้วยฝ่าบาท พระสนมเหลียว นี่มันหมายความว่าอย่างไร ฝ่าบาทภายหลังท่านจะยอมมาหาข้าที่ตำหนักเย็นหรือไม่ในยามให้พระสนมเอกเฉินจะมาสังหารข้าบังอาจ ข้าเพิ่งจะรับฟังคำแนะนำของเจ้าเมื่อช่วงบ่าย เรื่องรื้อคดีของบิดาเจ้าขึ้นมาใหม่ แต่ตอนนี้เจ้ากลับกล้าใส่ร้าย พระสนมเอกของข้า
จริงแท้แน่นอนพระสนมคนเราไม่ควรกล่าวเรื่องเช่นนั้นออกมาพลอย ฝ่าบาทหม่อมฉันพูดความจริงนะเพคะ หม่อมฉันเคยตายมาแล้วครั้งหนึ่ง มันทั้งหนา และยาวมากผ้าแพรขาวผืนนั้น มันรัดตึงอยู่รอบคอของหม่อมฉัน แค่กระตุกเพียงครั้งเดียว หม่อมฉันก็ขาดใจตายแล้วเพคะฝ่าบาทโปรดช่วยหม่อมฉันด้วย ข้าคงโง่เต็มทนหากเชื่อเจ้า ออกไปซะ หม่อมฉันพูดความจริงนะเพคะฝ่าบาท หม่อมฉันพูดความจริง ฝ่าบาท โปรดช่วยหม่อมฉันด้วย 1ช่วยยามให้หลังยามให้ ดีกาที่ข้าประทับตราแดงไว้อยู่ที่ไหน ดีกาประทับตราแดงของข้าหายไปไหน เขียนจนเต็มทุกหน้า ข้าอุตส่าห์ตรัสตรำทำอยู่ตั้ง3 ชั่วโมง ฟ้าบาทเจ้าผมจะนั่งลงแท้ ให้ตายเถอะ ต้องเป็นฝีมือของแม่มดนั่นแน่ The film was translated and narrated by M Media. ๆ ยามให้ ยามสวีทไม่นี่มัน ฟ้าบาท ยามให้ ยามสวีทไม่นะ เหลียวจือยวน 1ช่วยยามก่อนหน้ายามสวีท เหลียวจือยวน เจ้าต้องการจะทำอะไรกันแน่ มันไม่ใช่แบบนั้นเพคะฝ่าบาท หม่อมฉันตายมาหลายครั้งแล้วจริงๆ ข้าอยากจะจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเอง ข้าลองทั้งหนีทั้งสู้กลับ แต่มันมีพวกมันมากเกินไป ข้าสู้แรงนางไม่ไหวจริงๆ ฝ่าบาทหม่อมฉันขอร้อง แค่ลองไปดูที่ตำหนักเย็นสักครั้ง แค่ครั้งเดียวเท่านั้น หม่อมฉันขอสาบาน หากหม่อมฉันโกหกพระองค์ จะสั่งประหาร9 ชั่วโคตรหม่อมฉันก็ได้หม่อมฉันไม่สน หม่อมฉันขออ้อนวอน หม่อมฉันจะไม่พูดจะเละเอะอีกแล้ว หม่อมฉันขออ้อนวอน ลากตัวออกไป ลากตัวนางออกไปเดี๋ยวนี้ ฝ่าบาทส่งเมตตาด้วยเพคะ ไม่ ยายแม่มดตัวแสบ นางมดร้าย อะไรก็ย้อนเวลา ดีกาพวกนี้ ข้าอนุมัติไปเป็น100 รอบแล้ว ข้าท่องได้จนขึ้นใจแล้วแต่ก็ยังต้องมานั่งตรวจพวกมันอีก ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้ว นี่ก็ใกล้จะยามให้แล้ว ยามให้ ฝ่าบาทหม่อมฉันขอร้อง แค่ลองไปดูที่ตำหนักเย็นสักครั้ง แค่ครั้งเดียวเท่านั้น ข้าสาบาน หากหม่อมฉันโกหกพระองค์ จะสั่งประหาร9 ชั่วโคตรหม่อมฉันก็ได้หม่อมฉันไม่สน หม่อมฉันขออ้อนวอน หม่อมฉันสัญญาว่าจะไม่พูดจาพล่อยๆอีกแล้ว ได้โปรดเถิดเพคะ แม่มดนั่นย้อนเวลาซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพียงเพื่อให้แน่ใจว่าครอบครัวของนางจะปลอดภัย แต่ทว่าวันนี้นางกลับกล้าเอาชีวิตพวกเขามาสาบาน หรือว่าพระสนมเอกเฉินจะทำเช่นนั้นจริง ๆ ช่างเถอะข้าจะไปดูด้วยตาตัวเอง จะได้ทำให้แม่มดนั่นยอมจำนนเสียที ไปตำหนักเย็น The film was translated เดี๋ยวนี้เหรอ and ในเมื่อ narrated เจ้า by รู้อยู่ M แล้วว่าข้า Media. มาที่นี่ทำไม ข้าก็จะไม่เสียเวลาพูดพร่ำ ไว้ชีวิตกระหม่อมด้วยพระสนม เป็นเรื่องจริงขอรับกระหม่อมมีสัมพันธ์กับพระสนมเลี้ยวและนับตั้งคันแต่
now เป็นคนยืนกระหม่อมก่อนนางย้ำแต่เพราะว่านางว่าย่ำอยู่ในวันจริงด้วยและพระสนมกระหม่อมยังมีจดหมายรักที่นางเขียนถึงด้วยขอรับ เลี้ยวจือหยวนคนเดิมลายมือสวยงามมากจริงๆโชคร้ายที่ตั้งแต่ข้ามาสวมร่างนี้ทุกอย่างที่ข้าเขียนดูไม่ได้เลยสักนิดพระสนมเอกข้าไม่รู้ว่าเหตุใดท่านถึงเกลียดข้านักแต่ด้วยคำใส่ร้ายที่เลื่อนลอยเช่นนี้ย่อมไม่มีใครเชื่อท่าน เจ้ามันนางแพทย์สยาจริงๆ ต่อให้ข้าจะใส่ร้ายเจ้าต่อหน้า หรือกำจัดเจ้าทิ้งเสียข้าก็คือหลานสาวของไทเฮาและเป็นบุตรสาวของอัครมหาเสนาบดียังมีใครที่จำเป็นต้องเชื่อเรื่องนี้อีกหรือเอาเถอะข้าจะไม่ยอมเสียเวลาพูดกับเจ้าอีกแล้วพระสนมเลี้ยวที่อยู่ในตำหนักเย็นประพฤติตนไม่เหมาะสมลักลอบมีชู้รักจนตั้งครรภ์จงประหารทันที อย่าขยับฟาบาทกำลังเสด็จมาท่านไม่กลัวหรือว่าความอ่อนแอที่ท่านแซงทำมาตลอดหลายปีจะถูกฟาบาทจับได้ว่าเป็นเรื่องโกหกหุบปากเจ้าบังอาจนักที่มาโอ้อวดความปวดปรานต่อหน้าข้าจะทำให้เจ้าต้องตายในวันนี้ไม่มีใครหยุดข้าได้ก้าวออกมา ฟาบาทเสด็จแล้วฟาบาทในที่สุดพระองค์ก็เสด็จมาโปรดช่วยกำราบพระสนมรักของพระองค์ด้วยเถิดเพคะหม่อมฉันก็แค่ต้องการจะมีชีวิตรอดเหตุใดสนมรักของข้าถึงมาอยู่ที่ตำหนักเย็นกลางดึกเช่นนี้ ส่วนข้า หรือจะเป็นความจริงอย่างที่เหลียวจือยวนกล่าวหาว่านางมาที่นี่เพื่อสังหารอีกฝ่าย นางแพทย์สยาคนนี้มีความสามารถไม่เบาที่ล่อลวงฝ่าบาทให้เสด็จมาตำหนักเย็นในยามวิกาลได้ถ้าเป็นเช่นนั้นก็อย่าหาว่าข้าไร้ความปราณีฝ่าบาทหม่อมฉันไม่ได้ต้องการจะรบกวนฝ่าบาทเลยแต่น้องหญิงเลี้ยวทำความผิดกันหม่อมฉันจึงไม่มีทางเลือกนอกจากต้องจัดการเป็นการภายในเกิดอะไรขึ้นที่นี่พอได้แล้วพอทีให้หม่อมฉันอธิบายนะเพคะนี่คือชู้รักของหม่อมฉันนี่คือจดหมายรักของหม่อมฉันนี่คือและนี่คือลูกของเขาชัดเจนพอสำหรับพวกท่านหรือยังฝ่าบาทก็ได้ยินด้วยพระองค์เองแล้วพระสนมเลี้ยวเป็นคนสารภาพออกมาเองใครบอกว่าหม่อมฉันยอมรับกันฝ่าบาทประทับอยู่ตรงนี้ท่านยังกล้าใส่ร้ายหม่อมฉันอีกหรือหม่อมฉันไม่เคยเขียนจดหมายรักพวกนี้จุดประจำการของทหารยามผู้นี้อยู่ห่างจากห้องนอนของหม่อมฉันเป็นพลี้หม่อมฉันไม่เคยเห็นหน้าเขาด้วยซ้ำหม่อมฉันจะไปลอบคบชู้กับเขาได้อย่างไรที่สำคัญที่สุดตอนนี้หม่อมฉันกำลังมีระดูและหม่อมฉันจะไปตั้งครรภ์ได้อย่างไรกันพระสนมเลี้ยวโปรดหลีกทางด้วยทูลฝ่าบาทนางกำนันอาวุโสได้ตรวจร่างกายนางแล้วพระสนมเลี้ยวนางกำลังมีระดูอยู่จริงๆพะยะค่ะแย่แล้วข้ามัวแต่จดจ่อกับการใส่ร้ายนางให้ตายจนลืมนึกถึงเรื่องนี้ไปเลยหากท่านยังไม่เชื่อก็จงนำเอกสารที่หม่อมฉันเขียนไปตรวจสอบแล้วความจริงจะปรากฏเองฝ่าบาทแม้ว่าพระสนมเลี้ยวจะไม่ได้ตั้งครรภ์แต่นั่นก็ไม่ได้พิสูจน์ว่าพวกเขาบริสุทธิ์ท่านฟังที่ตัวเองพูดบ้างไหมเนี่ยนั่นคำพูดคนหรือนะหากปราศจากหลักฐานข้าเองก็อ้างได้เหมือนกันว่าชู้รักของท่านต่างหากที่เป็นคนลอบคบหากับเขาเจ้าข้าคือบุตรสาวจากตระกูลเลี้ยวที่สูงศักดิ์และเป็นพระสนมของฝ่าบาทพระองค์ทรงพระปรีชาสามารถและน่าเกรงขามทั้งสง่างามและเปี่ยมด้วยบารมีเหตุใดหม่อมฉันต้องไปใช้ตามองทหารยามชั้นต่ำด้วยเพคะฝ่าบาทนี่ต้องเป็นการจัดฉากใส่ร้ายแน่นอนฝ่าบาททรงเห็นด้วยหรือไม่เพคะผู้หญิงคนนี้ภายนอกดูประจบประแจงแต่แววตากลับแฝงด้วยรังสีคุกคามก็ลองบอกว่าไม่ใช่สิอย่างไรข้าก็รีโหลดเซฟเวอร์ใหม่ได้อยู่ดีต่อให้ไม่ใช่ข้าก็จะทำให้มันใช่หากข้าไม่ทำตามความต้องการของนางต้องย้อนเวลาอีกแน่พอได้แล้วในเมื่อไม่มีหลักฐานก็แสดงว่าองครักษ์ผู้นี้กุเรื่องขึ้นมาเองทหารลากตัวมันไปประหารชีวิตซะ
ฝ่าบาทไว้ชีวิตกระหม่อมด้วยพระสนมเมียเป็นคนยุยงกระหม่อมแต่พระสนมอีกเชิญช่วยข้าด้วยเทนคุยไฟ เจ้าพอใจหรือยังพระสนมเหลียว ยังไม่พอใจอีกหรือ ยังไม่พอใจอีกหรือ ถ้าอย่างนั้นก็ประหารก้าวชั่วโคตรขององครักษ์ผู้นี้ด้วย จนกว่าพระสนมเหลียวจะพอใจ เปล่า หม่อมฉันไม่ได้หมายความเช่นนั้นเพคะ แม้การใส่ร้ายของทหารยามจะน่าชิงชังเพียงใด แต่พระสนมเอกเฉินนางกลับละเลยกฎระเบียบของราชสำนักนางสมควรได้รับโทษหนักเพคะ เลี้ยวจืออวิน เรื่องนี้ The ยังไม่ได้ film มี was การสืบสวนอย่างถี่ถ้วน translated and เป็นความผิดของ narrated พี่สาว by เองพี่หญิง Media น้องหญิง โปรดอย่าถือสาหาความพี่สาวเลยนะเจ้าคะ ท่านจะยอมหรือไม่ เปล่า ใครเป็นพี่สาวเจ้าไม่ทราบ แล้วเจ้าเป็นอะไรกับข้า หากฝ่าบาทเสด็จมาไม่ทันเวลา ข้าก็ไม่รู้เลยว่า ท่านจะฆ่าข้าไปอีกกี่ครั้ง ท่านค่ะ แม้แต่ฮองเฮาก็ยังไม่มีสิทธิ์สั่งประหารพระสนมตามอำเภอใจถ้าว่าท่านกลับมาที่ตำหนักเย็นของข้าในยามวิกาลแล้วเริ่มลงมือฆ่าคนโดยไม่พูดพร่ำทำเพลง หม่อมฉันขอวิงวอนฝ่าบาท โปรดทรงให้ความเป็นธรรมแก่หม่อมฉัน ลงพระอาญาพระสนมเอกเฉินและคืนความบริสุทธิ์ให้แก่หม่อมฉันด้วยเถิดเพคะ ฝ่าบาท ข้าเองก็ถูกคนชั่วหลอกลวงมาเช่นกัน ข้าเองก็ถูกปักปำ ว่าเจ้าถูกใส่ร้ายจริงหรือไม่ เจ้าเองย่อมรู้ดีที่สุดแก่ใจ ทหารยามผู้นั้นจะกล้ากล่าววาจาเลื่อนลอย เพื่อใส่ร้ายพระสนมเชียวหรือ หากข้าจะกล่าวเช่นนั้น ต่อให้เป็นฝ่าบาทเองก็คงไม่ทรงเชื่อ เรื่องนี้มีเงื่อนงำจริงๆนั่นแหละ แต่ไม่มีหลักฐานพิสูจน์ได้ว่าพระสนมเอกเฉินจงใจวางแผนเรื่องนี้ ข้าจะบุ่มบ่ามไม่ได้ ไม่อาจขัดแย้งโดยตรงกับไทเฮาและท่านอัครเสนาบดี ตกลง พระสนมเอกเฉินเองก็ถูกหลอกในเรื่องนี้เช่นกัน อย่าไปโทษนางเลย แต่ท้ายที่สุดแล้ว ความจริงก็คือพระสนมเหลียวเกือบจะต้องเผชิญกับคราวเคราะห์ในเมื่อเป็นเช่นนั้น แต่พระสนมเอกเฉินจงกล่าวคำขอโทษต่อพระสนมเหลียวเสีย อะไรนะ ท่านจะให้ข้าขอโทษนางงั้นหรือ อย่างไรเสียเรื่องนี้ก็มีต้นเหตุมาจากเจ้า เจ้าเป็นคนอ่อนโยนและมีเหตุผลเสมอมานะสนมรักของข้า แค่ขอโทษเสีย แล้วให้เรื่องนี้จบลงแค่นี้เถิด ข้าต้องขออภัยน้องหญิงเลี้ยว สนมผู้นี้ทำผิดไปแล้ว พูดให้ดังกว่านี้ ข้าไม่ได้ยินเจ้า เจ้า ข้าบอกว่า ข้าต้องขออภัยน้องหญิงเลี้ยว เป็นความผิดของสนมผู้นี้เอง สนมผู้นี้จะไม่เขาเช่นนี้อีก ข้าเป็นคนใจกว้างเสมอมา เรื่องนี้ข้ายกโทษให้เจ้า คราวหน้าคราวหลังก็ระวังให้มากกว่านี้หน่อย ฝ่าบาทวันนี้หม่อมฉันรู้สึกไม่ค่อยสบาย ขอตัวทูลลาเจ้าค่ะ เลี้ยวจือหยวนเจ้ามาลายนัก ช่างเป็นความอัปยศอดสูที่สุดในวันนี้ ข้าจะไม่ยอมปล่อยเรื่องนี้ไป The แน่ film was translated แล้วเราจะได้เห็น and ดีกัน narrated by M Media เจ้าพอใจแล้วใช่ไหม พอใจเพคะพอใจเป็นที่สุดเลย ในเมื่อเจ้าพอใจแล้ว ข้าก็มีเรื่องจะขอร้องเจ้าเช่นกัน เจ้าดูเหมือนจะมีร่างกายที่พิเศษไม่เหมือนใคร เตรียมตัวให้พร้อมเถิด ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป เจ้าจงไปทำพิธีขอฝนให้ข้า ฝ่าบาท ไปเอาความเข้าใจผิดมาจากไหน ที่ทำให้ฝ่าบาททรงเชื่อว่าข้ามีความสามารถถึงขั้นเรียกลมเรียกฝนได้ ข้าไม่ใช่พญามังกรเสียหน่อย ปากของข้าก็พ่นน้ำไม่ได้ด้วย ส่วนข้า ภัยแล้งที่อวิโจกำลังทำให้ราษฎรเดือดร้อนแสนสาหัส เงินบรรเทาทุกภัยพิบัติหายไปก็เพราะบิดาของเจ้า ในฐานะบุตรสาวของเขา การช่วยเหลือย่อมเป็นหน้าที่ของเจ้า แต่ข้าก็ต้องมีความสามารถพอที่จะช่วยได้ด้วยสิ ข้าเป็นเพียงสตรีตัวเล็กๆมิอาจเอื้อมบรรชฟ้าดินได้หรอกเพคะ
ชื่อเถอะเพคะฝ่าบาท ในฐานะโอรสวรรค์ที่แท้จริง ผู้ได้รับบัญชาจากสวงสวรรค์หากพระองค์ทรงประกอบพิธีขอฝนด้วยพระองค์เอง ย่อมต้องสะเทือนไปถึงชั้นฟ้าเป็นแน่ ก็ได้ อย่ามาเล่นเล่ห์เหลี่ยมกับเจิ้นมันเปล่าประโยชน์ดูสภาพที่เจ้าบิดคั้นเจิ้นจนเป็นเช่นนี้สิแต่เจ้ากลับยืนแซงทำเป็นไร้ความสามารถอยู่ตรงนั้น ไม่ว่าจะอย่างไร เรื่องนี้เริ่มต้นที่บิดาของเจ้า เจิ้นสามารถประหารเลี่ยวจงหยวนเสียก็ได้ แต่เจิ้นก็ยอมฟังเจ้าและเมตตาเขา หากเจ้าช่วยเจิ้นแก้ปัญหาภัยแล้งได้สำเร็จ และพิธีขอฝนสำเร็จผล เมื่อนั้นเจิ้นก็จะสามารถบรรลุบัญชาสวรรค์ เจิ้นจะสั่งให้รื้อฟื้นคดีขึ้นมาสอบสวนใหม่ ประเด็นของเจิ้นคือ เจ้าเข้าใจหรือไม่ แต่ว่า ห้ามมีคำว่าแต่ อย่างไรก็ตาม ห้ามมีคำว่าอย่างไรก็ตาม บิดาของเจ้าเป็นคนที่ทำมาตลอดชีวิต เจ้าคงไม่อยากให้เขาใช้ช่วงชีวิตที่เหลือ ถูกคนอื่นตราหน้าใช่ไหม ที่แท้เจ้าก็รู้ว่าเขาเป็นคนซื่อตรง ข้าเข้าใจแล้วเพคะฝ่าบาท ข้าเต็มใจจะพยายามให้ถึงที่สุด การสวดขอฝนมันเป็นไปไม่ได้หรอกสำหรับตอนนี้ ข้าทำได้เพียงพึ่งพาฝนเทียมเท่านั้น ในยุคโบราณแบบนี้ จะไปหาวัสดุอุปกรณ์มาจากไหนกันละ่ะ ให้ข้ากลายร่างเป็นพญามังกรไปเลยยังจะง่ายกว่า ข้าไม่เชื่อหรอกว่า นักศึกษาปริญญาตรีที่มีการศึกษาดีอย่างข้าจะหาทางออกไม่ได้ อย่างแย่ที่สุด The film was ข้าก็แค่รีโหลดเซฟใหม่ and narrated by M. ประตูมู่หยาง ขอพระองค์ทรงพระเจริญเหมือนปีเหมือนปี ขอพระองค์ทรงพระเจริญหมื่นปีมือนนปี ลุกขึ้นเถิด ขอพระทัยเพคะฝ่าบาท ขอพระทัยเพคะฝ่าบาท เหตุใดท่านอัครมหาบดีถึงมาอยู่ที่นี่ได้ หม่อมฉันเป็นห่วงการเดินทางของฝ่าบาทจริงๆเพคะจึงรีบคุกมาอย่างสุดกำลังเพื่อคุ้มครองพระองค์ และถือโอกาสช่วยร่วมทำพิธีขอฝ The นอย่าง film เต็ม was กำลังเพคะ translated and narrated ใน by เมื่อพวกมือสังหาร M. ข้าเจ้าไม่ได้ ข้าก็จะทำให้พิธีขอฝนของเจ้าพังไม่เป็นท่า และกลายไปทำปลานฝูงชนที่ก่อจลาจลซีเดียวนี้แห Tri ละ phủ dự châu, tay sai của Trần Kiến Trương. ตาเท่าเจ้าเล่ห์นั่น แต่เท่าเฉลยนั้นฝ่าบาทระวังพะยะค่ะเขามีเจตนาร้ายทั้งฝ่าบาทและใจเท้าอัครเสนาบดีด่านเสด็จอวิโชเองเพื่อทอดพระเนตรความทุกข์ร้ายแล้วผู้น้อยและชาวเมืองต่างรู้สึกซาบซึ้งใจยิ่งนักข้าน้อยได้ยินว่าฝ่าบาททรงพานำผู้คนมาทำพิธีขอฝนนี้จะต้องเป็นทัศนมเอกเลียว นั่นสินะ พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านทั้งหลายข้ารู้จักพระสนมเลียผู้นี้ดีก็พ่อนางนั่นแหละที่ยักยอกเงินทุนทำการเกษตรของพวกเราไปหากไม่ใช่เพราะพ่อของนางพวกเราคงไม่ต้องมาถูกความลำบากถึงที่นี้ แล้วตอนนี้นางยังกล้ามาเสแสร้งทำเป็นห่วงใยทำพิธีขอฝนอีกข้าละเกลียดนักจริงด้วยข้าไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมฝ่าบาทถึงส่งแต่งตั้งผู้หญิงคนนี้เป็นพระสนมได้นางทอดทิ้งชาวบ้านอย่างพวกเราทำยุทธากรรมชัดๆใช่ไหมล่ะจริงแท้แน่นอน ทอดทิ้งราษฎร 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 ทอดทิ้งรัษฎร ทอดทิ้งราษฎร ทอดทิ้งรัษฎร ทอดทิ้งราษฎร ทอดทิ้งรัษฎรฝ่าบาทพระสนมเพกพวกเราอยู่ที่นี่นานไม่ได้นะเพคะผู้อพยพเหล่านี้กำลังหิวโหยพวกเขาสามารถทำได้ทุกอย่าง นั่นสินะ ฝ่าบาทในความเห็นของหม่อมฉันเรื่องนี้มีบางอย่างไม่ชอบมาพากล ย่อมไม่ใช่แน่นอน ผู้อพยพทั่วไปล้วนผอมแห้งแรงน้อย แต่2-3 คนที่นำตะโกนในวันนี้ พวกเขาสามารถทุบตีคนอย่างเลี้ยวจืออิงให้ตายได้ถึง10 คน ชัดเจนว่ามีคนตั้งใจยั่วยุพวกเขา ตาเท่าเจ้าเล่ห์เฉินเจี้ยนจาง เขานับวันจะยิ่งกำเริบเสบสาร ฝ่าบาทเพิ่งจะเสด็จถึงชายแดนอวิโชก็ทรงถูกลอบสังหารเสียแล้วที่นี่อยู่ใกล้กับชายแดนตะวันตกเฉียงเหนือท่านอัครเสนาบดีต้องมีแผนสำรองไว้แน่อาจจะเป็นไปได้เขาอาจตั้งใจใช้ฝูงชนที่บ้าคลั่งเหล่านี้เพื่อก่อความวุ่นวายเรื่องการขอฝนนั้นบางทีพระสลงควรจะหลีกเลี่ยงไปก่อนนะเพคะมิเช่นนั้นหม่อมฉันเกรงว่าพระองค์จะทรงเป็นอันตราย เปล่า ข้าต้องไปแล้ว พวกผู้อพยพกำลังถูกยุยง เป้าหมายคือข้าอย่างเห็นได้ชัด หากข้าถอยหนี แม้ภายหลังคดีของท่านพ่อจะถูกรื้อฟื้นขึ้นมาพิจารณาใหม่ ก็คงไม่มีใครเชื่อถืออีกต่อไปแล้ว แต่จำนวนผู้อพยพมีมากมายมหาศาลที่นี่ไม่ใช่ในวังหลวงแล้วนะเพคะหากเกิดอะไรขึ้นมา เช่นนั้นอย่างน้อยข้าก็ต้องลองดู ข้าอยากให้ครอบครัวมีชีวิตรอด แต่ข้าไม่อยากให้พวกเขาอยู่หลบซ่อนด้วยความอัปยศตลอดไป
นี่คือสิ่งที่ข้าเตรียมไว้สำหรับพิธีขอฝน รบกวนกงกงหลิวช่วยจัดการเรื่องนี้โดยเร็วด้วย ใช่แล้ว The film was translated and narrated by Wen. ข้าเชี่ยวชาญทฤษฎีการขอฝนแล้ว มันก็แค่การทดสอบ โชคดีที่ข้ามีสูตรโกง ทดสอบดูสักหลายๆ ครั้ง ในที่สุดข้าก็จะหาทางออกได้เอง เหลียวจือยวน เหตุใดเจ้าถึงดู ไม่สบายถึงเพียงนี้เชียว ข้าหรือ ดูเหมือนสุขภาพของข้าจะเริ่มแย่ลงจริง ๆ หรือว่านี่จะเป็นผลข้างเคียงจากการรีโหลดเซฟย้อนเวลา ไม่มีเวลามาห่วงเรื่องนั้นแล้ว ข้าต้องเตรียมตัวให้มากกว่านี้ เตรียมการทุกอย่างเรียบร้อยแล้วใช่หรือไม่ถ้านักการเซนบดีโปรดวางใจเถิดกำหนดการขอฝนคู่ในอีก5 วันข้างหน้าทุกอย่างเรียบร้อยตามคำสั่งของท่านแล้วเตรียมเด็กชายหญิงจำนวนมากเอาไว้เมื่อถึงเวลาให้บอกว่าเป็นความต้องการของเลี้ยวชื่อหยวนเพื่อใช้ในพิธีเด็กพวกนี้อย่าไร้สีบิดาของเลี้ยวจือยวนเขาเคยให้ความช่วยเหลือพวกเขาข้าจะให้นางเป็นผู้ทำพิธีเส้นโสสวรรค์เช่นนี้ย่อมนำพาความโกรธแค้นของสวรรค์และผู้ประชาข้าน้อยยังเตรียมผู้ก่อจลาจลและขอทานเอาไว้ด้วยให้แซกซิมดูท่ามกลางผู้ประโยชน์คนเยอะขนาดนี้สถานการณ์ต้องโกลาหลแน่ไม่ว่านายจะทำสำเร็จหรือไม่ก็ตามคนของข้าน้ำกับฟาบาจะไม่มีทางเอาแต่เอาวิโจไปแบบมีชีวิตแน่ดีมากเซียวอวีข้าเคยให้โอกาสเจ้าแล้วครั้งหนึ่งน่าเสียดายนะที่เจ้าไม่ยอมอยู่อย่างสงบตายด้วยคำด่าของนักฆ่าของข้าเสียเถิดเช่นนั้นก็อย่ามาโทษข้าก็แล้วกันที่ข้าโหดเหี้ยมไร้เมตตาข้าละตั้งตารอจริงๆความรู้สึกอย่างที่ต้องตายด้วยน้ำมือของคนที่เจ้าหึงใจนักหนามันจะเป็นอย่างไรกันนะข้าใช้เวลาทั้งวันอ่านตำราที่เกี่ยวข้อง ได้เวลาออกไปเดินเล่นแล้ว พูดมาเจ้าขโมยอะไรไปกันแน่ พวกเจ้ากำลังทำอะไรกัน นั่นคือพระสวงเลียวคนของข้ากำลังสั่งสอนพวกเขาอยู่ พวกเจ้ากล้าใช้กำลังต่อหน้าข้าเชียวหรือ คิดว่าข้าจะไม่กล้าสั่งประหารพวกเจ้าจริง ๆ หรืออย่างไร ออกไปให้พ้น ท่านไม่เป็นไรใช่ไหม พี่หญิงพวกเราตั้งใจมาที่นี่เพื่อมาเตือนเจ้า ว่ามีคนกำลังวางแผนร้ายต่อท่าน อะไรนะ เพื่อปลุกปั่นความโกรธแค้นของวนชนเจ้าเมืองได้รวบรวมขอทานมาพร้อมตัวเป็นผู้อพยพในวันทำพิธีขอฝนพวกมันวางแผนจะใส่ร้ายท่าน และจะสังหารท่านโดยแฝงตัวอยู่ท่ามกลางฝูงชน ท่านไม่เกลียดข้าหรือทำไมท่านถึงบอกเรื่องนี้กับข้า พวกเราเชื่อว่าตายเท่าเลี่ยเป็นผู้บ The ริสุทธิ์ film was translated and เมื่อเขาเดินทางมา narrated ถึงอ by วิโช M โดยไม่มี Media. ในบรรเทาทุกข์เขาไม่ได้เพียงแค่บริจาคเงินเดือนตัวเองเพื่อช่วยเหลือผู้เข้าร้าย แต่ยังสถานที่พักพิงให้กับเด็กกำพร้าอย่างพวกเรา และดูแลให้พวกเราได้เรียน เราไม่เชื่อว่าคนอย่างท่านจะกระทำการทุจริตเขาเป็นคนดีเหมือนกับท่านเลยพระสนมเกคนดีไม่ควรต้องมาทนทุกข์ท่านจะไปร่วมพิธีขอฝนไม่ได้นะ ขอบใจที่เตือน แต่ข้าต้องไป แต่ ชีวิตของทุกคนกำลังตกอยู่ในอันตราย ไม่ว่าจะอย่างไร ข้าต้องลองดู ข้าอยากเป็นเหมือนท่านพ่อ และปกป้องคนที่ท่านรัก ไม่ใช่แค่ท่านพ่อในฐานะขุนนาง แต่ยังรวมถึง ท่านพ่อที่ตายในหน้าที่ขณะเป็นพนักงานดับเพลิงด้วย เอาเป็นว่า พี่สาวคนนี้จะไม่มีวันละทิ้งกลางคันเด็ดขาด พวกเจ้าต้องดูแลตัวเองให้ปลอดภัยนะ วันนี้เป็นวันทำพิธีขอฝนข้าละสงสัยนักว่าสวรรค์จะเมตตาบ้างไหมโปรดเมตตาประทานหนทางรอดให้พวกเราด้วย ข้าขอวิงวอนต่อสวงสวรรค์ โปรดเมตตาประทานหนทางรอดให้พวกเราด้วย โปรดเมตตาประทานหนทางรอดให้พวกเราด้วย ข้าวิงวอนทรงสวรรค์โปรดประทานทางรอดแก่พวกเรา ข้าวิงวอนสวงสวรรค์โปรดประทานทางรอดแก่พวกเรา ขอสวรรค์ทรงเมตตา ขอสวรรค์ทรงเมตตา และประทานหนทางรอดให้พวกเราด้วย และประทานหนทางรอดให้พวกเราด้วยหนทางรอดชีวิตเลี้ยวจือยวนเป็นเพียงสามัญชนคนธรรมดานายจะทำพิธีขอฝนให้สำเร็จได้อย่างไรถึงแม้นายจะทำได้จริง
ข้าก็มีวิธีที่จะทำให้นางต้องจบชีวิตลงที่นี่ในวันนี้อยู่ดีท่านอัครเสนาบดีและพระสนมมีคำสั่งลงมาหากวันนี้พิธีขอฝนล้มเหลวจงใช้ความวุ่นวายสังหารในห้องเต้สุนัขกับเลี้ยวจื้อหยุนเสียพระสนมเสด็จมาถึงแล้วน้ำช่างงดงามเหลือเกินดูราวกับเทพธิดาจุติลงมาจากสวรรค์ ข้าไม่เคยเห็นหญิงได้งดงามเช่นนี้มาก่อนพระสนมเอกเหลียว พวกเจ้าจะดีใจกันไปทำไมนางมีดีอะไรให้ชมนักหนาห้องน้ำมันกินได้หรือสวยแล้วมีค่าตกถึงท้องพวกเราไหมล่ะพระสลมเลี้ยวเติบโตในวันสุขสบายบอกบานนางจะไปรู้อะไรเกี่ยวกับความทุกข์ยากของพวกเราจริงด้วยเน้นบรรเทาทุกข์นานหนามันควรจะเอามาช่วยพวกเราใครจะไปรู้พ่อนาอาจจะเอาไปปนเปื้อนน้ำหมดแล้วก็ได้จริงไหมล่ะเงียบเดี๋ยวนี้เรื่องของพระสนมเอกใช่เรื่องที่พวกเจ้าจะมาซุบซิบนินทาได้หรือวันนี้พระสนมเอกเสด็จมาเพื่อทำพิธีขอฝน The film was Let's vote on one translated president. and narrated by M. ดู Media. พวกเขาสิเด็กพวกนี้ ลูกข้า เด็กๆทำไมพวกเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่ เฉินเจี้ยนจาง พระสนมเอกกล่าวว่าขอเพียงสังหารเด็กเหล่านี้เสียโสสวรรค์โปรดจะประทานฝนลงมา ลูกแม่ ลูกแม่ พระสนมเอกใต้เท้าเหลียวเป็นผู้สอนให้ลูกข้าอ่านเขียน ท่านฆ่าเขาเพื่อเป็นเครื่องสังเวยได้อย่างไร ไม่ข้าไม่ได้ทำเช่นนั้น ไม่ข้าไม่ได้สั่ง พระสนมเอกยังกล่าวอีกว่าเด็กพวกนี้สามารถใช้เป็นเครื่องสังเวยได้ถือเป็นวาสนาจากสวรรค์โดยแท้ถ้างั้นทำไมไม่เอาหน้ามาเป็นเครื่องสังเวยเสียเองเลยล่ะชีวิตพวกเราไม่ใช่ชีวิตผู้อย่างไรถูกต้องแล้วช่างเห็นชีวิตคนเป็นดั่งผักปลา ช่างเห็นชีวิตคนเป็นดั่งผักปลา เห็นชีวิตคนเป็นผักปลา เห็นชีวิตคนเป็นผักปลา ข้าไม่เคยพูดเลยว่าต้องใช้เครื่องสังเวย พระสนมเอกช่างมีความจำที่เลือกจำได้สะดวกดีเสียจริงถ้าสนมเอกเจ้าเด็กพวกนี้ต่างก็ชื่นชอบท่านมากนะแน่นอนว่าพวกเขายอมเต็มใจที่จะช่วยในเรื่องนี้ช่างข้าพาตัวมาที่นี่หมดแล้วขอพระสนมเอกโปรดรับคำกำนันนี้ไว้ด้วยเถิด ช่างเป็นจิ้งจอกเท่าที่เจ้าเล่นนัก ไม่นึกเลยว่าเขาจะกล้ายุยงให้ราษฎรขุนเคืองได้ถึงเพียงนี้ ข้าไม่ต้องการเครื่องสังเวยใดๆทั้งสิ้น ปล่อยพวกเขาทั้งหมดเดี๋ยวนี้ ถ้าสนมเอกเจ้าสั่งให้ข้าไปกวาดตอนผู้เด็กๆมา แล้วเหตุใดตอนนี้ถึงจะปล่อยไปเสียแล้วข้าเข้าใจแล้วพระสนมเอกคงไม่อยากให้เด็กพวกนี้ถูกฆ่าต่อหน้าสามัญชนนะสิทิ้งขนาดจะฆ่าเด็ก ตาเท่าเจ้าเล่ห์ข้าทนเจ้ามานานแล้ว เจ้าใส่ร้ายข้าต่อหน้าผู้คนมากมาย ข้าจะไม่ทุ่มเถียงกับเจ้า แต่ในวันนี้ หากเจ้ากล้าแต่ต้องเด็กพวกนี้แม้แต่ปลายนิ้ว ข้าไม่ปล่อยเจ้าไว้แน่ ถ้าสนมเอกการขอฝนเพื่อราษฎรต่างหากคือสิ่งสำคัญ เจ้าหูหนวกหรือ ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องหรืออย่างไร ข้าจะพูดอีกครั้งปล่อยพวกเขาไป จะให้ข้าใช้เด็กพวกนี้เป็นเครื่องสังเวยงั้นหรือ ไม่มีทางข้าไม่ทำเด็ดขาด พระสนมเอกท่านแน่ใจแล้วหรือท่านเอาถูกขึ้นสายไว้แล้วหากว่าช่วยเด็กพวกนี้ไว้แล้วพิธีขอฝนล้มเหลวข้าก็ไม่รู้จริงๆว่าผู้ลี้ภัยเหล่านี้จะทำอะไรลงไปบ้างพอที่เธอพระสนมในเมื่อท่านตั้งใจจะขอฝนในวันนี้นั้นวันนี้เรามาพูดกันให้ชัดเจนท่านเอาแต่เปลี่ยนใจไปมาเรื่องเครื่องสังเวยเดี๋ยวจะเอาเดี๋ยวเขาไม่เอาเจตนาที่แท้จริงของท่านคืออะไรกันแน่พวกเราชาวบ้านไม่ใช่ของเล่นของท่านนะหากฝนไม่ตกในเมืองเราบางที่อาจเป็นเพราะพ่อของนางยักยอกในบรรเทาสาธารณภัยจนทำให้สวรรค์พิโรธเบื้องบนจึงได้สมบทลงโทษนี้มาข้ามีข้อเสนอถ้างั้นก็ข่าวเลี้ยวจื้อหยุนเสีย The film was หากพิธีขอฝน translated ล้มเหลว and narrated by นั้น M. หมายความว่า Media. เจ้าเลี้ยวจื้อหยวนไม่เป็นที่ยอมรับของสวรรค์และเจ้าควรถูกประหารนั่นสินะข้านำสัตว์ ฆ่านางซะ ข้านำสัตว์ ฆ่านางซะ ข้านำสัตว์ ฆ่านางซะ ข้านำสัตว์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 ถ้าสนมเองถ้าข้าเป็นท่านข้าจะสังหารเครื่องสังเวยพวกนี้เสียหากทรงสวรรค์มีเมตตาเราการได้ฝนให้ลงมาจริงๆเหตุใดต้องเอาชีวิตตนเองไปเสี่ยงเพื่อหมดตัวไร้ค่าพวกนี้ด้วย บังอาจ บังอาจ เฉินเจี้ยนจาง เจ้าเป็นขุนนางประสาอะไรกัน เจ้าน่ะ ชีวิตของข้าก็คือชีวิตหนึ่ง ชีวิตของพวกผู้อพยพเหล่านี้ก็เป็นชีวิตเช่นกัน ไม่มีใครสูงส่งไปกว่าใคร พวกเขาอาจเป็นผู้ยากไร้ แต่พวกเขาก็ยังเป็นคน จะมาให้ข้าแลกชีวิตคนกลุ่มหนึ่ง
เพื่อต่อลมหายใจให้อีกกลุ่มข้าทำไม่ได้ข้ารู้คดีของท่านพ่อข้ายังมีข้อกังขาแต่ข้าเชื่อมั่นในตัวท่านคุณธรรมของท่านพ่อนั้นประจักษ์แก่สายตาคนทั่วไปอยู่แล้วในเมื่อวันนี้ข้ายืนอยู่ตรงนี้ข้าจะทำทุกวิถีทางเพื่อขอฝนให้จงได้และจะให้คำตอบแก่ทุกคนเอง ท่านพ่อท่านแม่ท่านพ่อท่านแม่ Look meh, look meh. ลูกแม่มาหาแม่เถิดลูก หากว่าถ้าไม่ใช่เพราะพ่อของเจ้าคงเงินไปทำไมพวกเราต้องมาขอร้องให้เจ้าทำพิธีขอฝนด้วยถูกต้องแล้วเจ้าเสียแซงไปเพื่ออะไรคนจะคูเลียวนั้นฉันน่าไม่อายนักทำไมเราต้องไปเชื่อลูกสาวมันด้วยจริงแท้แน่นอนแทนที่จะมาทำพิธีขอฝนสู้ให้พ่อนานค่ายเงินนั้นออกมาดีกว่าถูกต้องแล้ว ถูกต้องแล้ว กล่าวดี กล่าวได้ดี ๆค่ายเงินออกมาซะ คายเงินออกมาซะ ฝ่าบาทจะเป็นผู้ทรงวินิจฉัย เรื่องการยักยอกของท่านพ่อข้าไม่ใช่เรื่องที่พวกเจ้าจะมานินทาว่าร้าย ส่วนพวกเจ้าทั้งหลาย ในขณะที่คนอื่นเฝ้ารอฝน แต่พวกเจ้ากลับดูเหมือนกำลังรอคอยให้ข้าล้มเหลว มีจุดประสงค์อะไรกันแน่ พระสนมเอกโปรดระงับโทษะด้วยแล้วรัษฎรก็เพียงแค่อย่าให้ฝนตกลงมาเท่านั้นอีกแต่กระหม่อมเห็นว่าในเมื่อพระสนมเอกทรงให้คำสัตย์ไว้แล้วท่านก็ควรต้องรับผิดชอบต่อผลที่ตามมามิเช่นนั้นจะทำให้รัษฎรยอมสยบได้อย่างไร ว่าอย่างไรเล่าใต้เท้าฉันเองก็เชื่อด้วยหรือ ว่าหากวันนี้ข้าขอฝนไม่สำเร็จข้าควรต้องตาย กระหม่อมอีกลามีความเห็นเช่นนั้นเพียงแต่ว่าตอนนี้ความรู้สึกของฝูงชนกำลังคุกรุ่นกระหม่อมไม่สามารถรับรองได้ว่าผู้ลี้ภัยพวก Phil นี้ was translated จะกระทำการใดลงไป and narrated by M Media. ท่านไม่ต้องมาลำบากวุ่นวายกับเรื่องของข้าหรอก วันนี้ข้าจะต้องขอฝนสำเร็จอย่างแน่นอน ส่วนใครจะต้องตายเมื่อถึงเวลานั้น การเรียกฝนให้ลงมาจริง ๆ เริ่มพิธีขอฝนได้ พรุ่งนี้เจ้าต้องไปทำพิธีขอฝน บอกความจริงแก่ข้ามา เจ้ามั่นใจเพียงใด พูดตามตรงนะ เปล่า ข้ามีสมาธิเต็มร้อย ข้ารู้ทฤษฎีการทำฝน แต่การปฏิบัติจริงมันคนละเรื่องกันเลย โชคยังดี ข้ามีวิธีแบบสุ่มเสี่ยงอยู่ ถ้าทุกอย่างล้มเหลว ข้าก็จะแค่รีโหลดเซฟวนไปจนกว่าจะสำเร็จ สวยแล้ว เผลอพูดออกไปเสียงดังได้ยังไงเนี่ย ไม่ว่าอย่างไรฝ่าบาทโปรดวางพระทัย ในเมื่อข้ามาที่นี่แล้ว ข้าทำสำเร็จแน่นอน ครั้งแรกข้าคิดว่านางใช้มนต์ดำ แต่ไม่นึกเลยว่านางจะถูกดึงเข้าไปพัวพันกับความวุ่นวายเช่นนี้ โดยเฉพาะหลังจากถูกมือสังหารตามล่า ไม่เพียงแต่ระยะเวลาที่ย้อนจุดบันทึกได้จะสั้นลง แต่ร่างกายของข้าก็ทรุดโทรมลงอย่างรวดเร็วเช่นกัน อย่างไรก็ตามเจ้าไม่ควรฝืนตนเอง อย่ากังวลไปเลย ตราบใดที่มีข้าอยู่ตรงนี้ ข้าจะไม่มีวันปล่อยให้เจ้าเป็นอะไรไปเด็ดขาด พิธีกรรมขอฝนเริ่มขึ้นแล้วใกล้แล้ว ข้าวิงวอนขอความเมตตาจากสวงสวรรค์ ขอให้ฝนตกที่อวิโจด้วยเถิด มาดูซิว่าวิธีนี้จะใช้ได้ไหม
The film was translated and narrated by M Media. เปล่า มุมมันผิดไป บางทีความชื้นอาจจะยังไม่พอ Reload Save ทิศทางลมก็เป็นปัจจัยสำคัญ Reload Save เมฆเริ่มจางลงแล้ว Reload Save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  เกิดอะไรขึ้น ปัญหาอยู่ตรงไหนกันแน่ Reload Save เป็นเพราะทรัพยากรในยุคโบราณนี่มันช่างขาดแคลนเหลือเกิน ถ้าเพียงแต่ข้ามีถังเพิ่มอีกสัก 2-3 ใบ ข้าคงไม่ต้องมาคอยทดสอบทีละอย่างแบบนี้ พอได้แล้ว เจ้าต้องหยุดเดี๋ยวนี้ อย่าพยายามต่อไปอีกเลย เปล่า ข้ายังไหว จืออวานเจ้า นี่มันเกิดอะไรขึ้น ข้ารู้สึกหัวหมุนไปหมด แล้วร่างกายก็ปวดร้าวเหลือเกิน หรือนี่จะเป็นผลข้างเคียงจากการรีโหลดเซฟติดต่อกันจริงๆ แต่มันไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลยนะ ฝ่าบาท ข้าจะทำให้พวกเขาผิดหวังไม่ได้ ข้าอยากช่วยให้พวกเขามีชีวิตรอด เลี้ยวจืออวิน ร่างกายของเจ้าทนรับไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว เชื่อฟังข้าเถอะ ฟังข้านะ สายฝนนี้ ไม่ขอฝนอีกต่อไปแล้ว เปล่า ข้าแค่ต้องปรับระดับความสูงอีกครั้ง ถึงแม้เจ้าจะไม่ขอฝนเพื่อข้า ข้าก็ยังจะรื้อฟื้นคดีของบิดาเจ้าขึ้นมาพิจารณาใหม่ เจ้า นี่ไม่ใช่เพื่อท่านพ่ออย่างเดียว The film was ที่อวิโจ translated and narrated มีศพ by คนหิวโหยตายเกลื่อนก M-Media. ราด พวกผู้อพยพต้องกินกันเองเพื่อประทังชีวิต ขุนนางกังฉินครองเมือง เงินบรรเทาทุกข์ถูกยักยอกไป และท่านพ่อของข้าก็ถูกใส่ความอย่างไม่เป็นธรรม เรื่องทั้งหมดนี้ล้วนเป็นฝีมือมนุษย์ ข้าเหลียวจื้อหยวนช่างไร้กำลังจะต่อต้าน แต่สายฝนนี้ ข้าสามารถทำให้มันเกิดขึ้นได้ แต่เจ้าน่ะ อวิโจกำลังเผชิญกับภัยแล้งอย่างหนัก หากข้าสามารถทำพิธีขอฝนได้สำเร็จ ขอเพียงแค่เมฆบ้าๆนี้เพียงก้อนเดียว ยอมหลังหยาดพิรุณลงมา มันคือความหวังเพียงหนึ่งเดียวของราษฎรอวิโจ ข้าทำได้ ข้าอยากช่วยให้พวกเขามีชีวิตรอด นี่มันเกิดอะไรขึ้น เมื่อคุณนายยังยินพรานจะเริ่มอยู่เลยฉะนั้นตอนนี้ถึงดูจบไม่ลมเสียแล้วล่ะข้าสงสัยว่าความกดดันมันคงมากเกินไปสำหรับนางน้ำทนไม่ไหวแล้วล่ะข้าตาฝาดไปหรือเปล่าเมื่อคุณนายยังดูเป็นประธานงดงามราวกับนางฟ้าใหญ่ตอนนี้นาที่ยืนอยู่หน้าแทนพิธีถึงได้ดูซุบเซียร์ราถึงทิ้งนี้ ฝ่าบาท ข้าขออ้อนวอนต่อท่าน ตกลง ข้าอนุญาตตามคำขอของเจ้า ข้าจะไปกับเจ้าด้วย อะไรนะ ฟาบาจะส่งคำเช่นนั้นไม่ได้เด็ดขาดเท่าอย่างข้าตลอดประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาจะมีสักกี่คนที่ขอฝนสำเร็จจริงๆผู้อพยพเหล่านี้เกิดความไม่พอใจในหมู่ราษฎร์มานานแล้วแถมพวกเขายังมีจำนวนมหาศาลหากพิธีขอฝนล้มเหลวฝนชวนจะต้องโกรธแค้นแน่มันอาจทำให้ฟาบาทรงเป็นอันตรายได้ จริงแท้แน่นอนฝ่าบาทพระองค์อย่าทรงลงมาเกี่ยวข้องด้วยเลยเพคะ หม่อมฉันจัดการเรื่องนี้เพียงลำพังได้ เปล่า
มันจะไม่ล้มเหลวเด็ดขาดเจ้าเป็นคนพูดเองไม่ใช่หรือว่าข้าคือโอรสวรรค์ที่แท้จริงผู้ที่เบื้องบนประทานพรให้ ฝ่าบาท พระองค์คือโอรสวรรค์ที่แท้จริง และทรงถือครองอนัตแห่งสวรรค์หากพระองค์ทรงนำพิธีบวงสรวงด้วยพระองค์เองย่อมต้องสั่นสะเทือนไปถึงสวงสวรรค์แน่ หากข้าเป็นผู้นำพิธีด้วยตนเอง ย่อมต้องสำเร็จผลอย่างแน่นอนข้าจะไปกับเจ้าด้วย พวกเรามาเปลี่ยนจากศูนย์ให้กลายเป็นเต็มร้อยกันเถิด ใช่แล้ว หลังจากปรับจูนอยู่หลายรอบข้าก็หาคำตอบได้เสียที มันเป็นเรื่องของระดับความสูง ครั้งนี้ต้องสำเร็จแน่นอน ตกลง เกิดอะไรขึ้นทำไมจู่ๆบรรยากาศถึงเปลี่ยนไป The film was translated and แค่ดึงห้องเต้มาเกี่ยว narrated หรือ by ก็น่าจะพอแล้ว M ใช่ไหม Media. คนที่ทำตามข้าไม่เคยได้ยินว่าใครจะได้ฝนได้สำเร็จจริงๆเลยสักครั้งการที่ไอ้ห้องเต้ไร้ประโยชน์นั้นมาร่วมด้วยก็สมบูรณ์แบบพอดีถ้าเขาล้มเหลวขึ้นมาพวกเราก็แค่ประกาศไปว่าเขาไม่ใช่ผู้ที่สวรรค์เลือกมาและควรจะสละราชบัลลังก์เสียหากท่านอัครเสนาบดีและพระสนมรู้ว่าพวกเรายิงปืนนัดเดียวได้นก2 ตัวพวกเขาต้องพอใจมากแน่ๆจริงแท้แน่นอนพวกเขาจะต้องพึงพอใจอย่างแน่นอน ถึงเวลาแล้วไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย ข้าก็นึกว่าจะมีอะไรเสีย ข้าก็นึกว่าจะมีอะไรเสียอีก ก็แค่การแสดงจากหนึ่งเท่านั้นพระสนมเอกข้าบอกท่านตั้งนานแล้วว่าพิธีขอฝนนี้จะเป็นไปไม่ได้เลยหากใครซึ่งเครื่องสังเวยที่เหมาะสมข้าต้องลงแรงไปตั้งเท่าไหร่กว่าจะรวบรวมเด็กพวกนี้มาได้และจู่ๆท่านก็นึกเป็นคนดีจอมปลอมคิดจะปล่อยพวกมันไปงั้นหรือหากใครซึ่งเครื่องเส้นสงสวรรค์และหากฝนยังไม่ตกลงมาพระสดรชาววิโจก็ต้องตายด้วยน้ำมือของท่านทั้งสิ้นจริงแท้แน่นอนเก็บเด็กพวกนั้นให้รอดชีวิตไปจะมีประโยชน์อะไรพวกเราอยากรอดชีวิตไม่ใช่หรือไงถูกต้องหากเลี้ยวที่ยืนขอฝนไม่สำเร็จและไม่เป็นที่เลือกสรรของสวรรค์ไอ้ห้องเต้สุนัขรู้อยู่แต่บอกว่าพ่อของเจ้าคงเล่นไปแต่ก็ยังรับเจ้าเขาวางมาเป็นสนมเขาเพิกเฉยต่อความทุกข์ยากของราษฎรเขาก็ไม่เป็นที่โปรดปรานของสวรรค์เช่นกันพวกมันสมควรตายพวกเราไม่ต้องการห้องเต้สุนัขแบบนี้จริงแท้แน่นอนบุกเข้าไปทุกคนบุกเข้าไปเลยบุกเข้าไปพวกเจ้ากำลังทำอะไรกันพวกเจ้ากำลังทำอะไรนะถอยไปให้พ้นทาง พวกเจ้าไม่เห็นหรือ พระสนมเอกทรงยอมละทิ้งพระพานามัยเพื่อมาสวดขอฝนให้พวกเรา หากฝ่าบาทไม่สนพระทัยความเป็นตายของพวกเราจริงๆพระองค์คงไม่เสด็จมาไกลถึงอวิโจรออย่าไปฟังคำพูดของคนพวกนั้น เมื่อครั้งนั้นใต้เท้าเหลียวเปิดยุ้งฉางเพื่อพวกเราจนเกือบจะถูกพวกขุนนางกังชินลุมทุกปีข้าไม่เชื่อหรอกว่าเขาจะยักยอกเงินบรรเทาทุกข์ พระสนมไม่อาจตัดใจสังหารเด็กคนนั้นได้น้าไม่ใช่คนเห็นแก่ตัวอย่างแน่นอนด้วยเหตุนี้ไม่ว่าผลของการสวดขอฝนในวันนี้จะเป็นเช่นไร ไม่ว่าผลของการสวดขอฝนในวันนี้จะเป็นเช่นไรห้ามใครแต่ต้องพระสนมเอกเป็นอันขาด ห้ามใครแต่ต้องพระสนมเอกเป็นอันขาด พวกเขา พี่น้องทั้งหลายเลิกเสียเวลากับพวกมันดีกว่าไหมพวกมันก็แค่ตัวผู้ลี้ภัยที่ไร้ทางสู้หยิบย่ำพวกมันเสียจับตัวห้องเต้สุนัขขับเหลียวชื่อหยวนมาให้ได้รางวัลใหญ่รอเจ้าอยู่บุกโจมตีเข้าไปพวกมันเผยท่าแท้ออกมาแล้ว พวกเรามีคนมากกว่า อารักขาฝ่าบาทและพระสนมเอก The film was translated and narrated by M Media. นี่คือนี่มันฝนตกแล้ว ฝนตกแล้ว ขอบคุณสวรรค์ ขอบคุณสวรรค์ สวรรค์ยังไม่ทอดทิ้งพวกเรา สวรรค์ยังไม่ทอดทิ้งพวกเรา ในที่สุดฝนก็ตกเสียที ในที่สุดฝนก็ตกเสียที ทั้งพระสนมเอกและไต้เท้าเหลียวตาเป็นคนที่มีเมตตาธรรม ทั้งพระสนมเอกและใต้เท้าเหลียวต่างเป็นคนที่มีเมตตาธรรม สวรรค์ย่อมไม่อาจนิ่งดูได้ สวรรค์ย่อมไม่อาจนิ่งดูดายขอบคุณสวรรค์ ฝนตกแล้วฝนตกจริงๆด้วย ในที่สุดฝนก็ตกเสียที ในที่สุดฝนก็ตกเสียทีฝนตกแล้วฝนตกจริงๆด้วยเป็นไปได้อย่างไรกันนางทัศยานันท์โดนดานให้ฝนตกไม่ได้จริงๆหรือ
ฝนตกจริงๆด้วยฝนตกแล้ว ฝนตกจอลิงลิงด้วย ฝนตกแล้ว ในที่สุดฝนก็ตกแล้ว ฝนตกแล้ว ในที่สุดฝนก็ตกแล้วฝนตกแล้วนี่คือบารมีของท่านธิดาเทพพระสลมเลี้ยวนางคือธิดาเทพที่สวรรค์ส่งมาช่วยพวกเรา สิ่งที่แม้แต่ฝ่าบาทก็ทรงทำไม่ได้ท่านธิดาเทพกลับทำจนสำเร็จจริงแท้แน่นอนธิดาเทพคือผู้ที่สวรรค์กำหนดมาท่านธิดาเทพทรงมีอิทธิฤทธิ์ไร้เทียมทานสวรรค์คุ้มครองตายงธิดาเทพปกติลงมาบนโลกมนุษย์แล้วขอท่านธิดาเทพทรงพระเจริญหมื่นปีทรงพระเจริญหมื่นปีหมื่นปี ทรงพระเจริญหมื่นปีมือนนปี ได้โปรดอย่าเรียกข้าเช่นนั้นเลยข้าไม่ใช่ ให้ตายสิคนพวกนี้ปฏิกิริยาไวชะมัดพวกเขาก็รู้เต็มอกว่าฮ่องเต้ทรงที่ระแวงและริษยาที่สุดหากมีใครมาทำตัวเหนือกว่าพระองค์แต่พวกเขาก็ยังจะเรียกข้าว่าธิดาเทพนี่มันแผนยืมมือเซียวอวีมาฆ่าชัดๆฝ่าบาทหม่อมฉันไม่ใช่ธิดาเทพพนะเพคะข้าแค่เรียกฝนมาได้ ข้ารู้พระสนมเอกยอดรักของข้ามีใจห่วงใยราษฎรเจ้าคู่ควรกับสมญาเทพธิดาโดยแท้การได้อยู่ร่วมกับเจ้าไปหมื่นปี ส่วนข้าช่างเปรียบสุขยิ่งนัก ฝ่าบาทชื่ออวานแผนการทำพินาศหมดสิ้นแล้ว ข้าไม่ใช่คนจากที่นี่ข้าเป็นตัวปลอมอย่าฆ่าข้าเลยนะอย่าฆ่าข้าเลยนะอย่าฆ่าข้าเลยนะ ชื่ออวาน เปล่าเปล่า เป็นอะไรไป ฝันร้ายหรือวางใจเถอะตราบเท่าที่ข้ายังอยู่ที่นี่จะไม่มีใครทำอันตรายเจ้าได้ The film was translated ที่นี่ที่ไหนเนี่ย and narrated by M. เจ้าทำพิธีขอ Media. ฝนจนสำเร็จแต่กลับสิ้นสติไปเพราะความเหนื่อยล้าข้าจึงพาเจ้ากลับมาพักผ่อนที่จวน พระสนมท่านบรรทมไปทั้งวันเลยเถอะค่ะฝ่าบาทไม่ได้หลับตาลงตลอดทั้งคืนทรงประทับอยู่ข้างกายท่านตลอด พิธีขอฝนเป็นอย่างไรบ้าง มันยังไม่พอหรือข้าจะไปทำพิธีต่อเดี๋ยวนี้ วางใจเถอะตอนนี้ฝนตกลงมาแล้วเพียงพอที่จะบรรเทาวิกฤตเฉพาะหน้าได้ข้าสั่งให้ริบทรัพย์สินเจ้าเมืองอวิโจเรียบร้อยแล้วทรัพย์สินทั้งหมดถูกนำไปใช้ในการฟื้นฟูเขตภัยพิบัติส่วนพวกกลุ่มผู้ก่อจลาจลเหล่านั้นข้าไม่ละเว้นแม้แต่คนเดียวช่างน่าเสียดายจิ้งจอกเท่าเฉินเจี้ยนจังนั่นยังคงรักษาความสะอาดของมือตนเองไว้ได้แต่นั่นไม่สำคัญหรอกเรื่องของพวกมือสังหารต้องทิ้งร่องรอยไว้แน่ข้าจะชำระบัญชีแค้นเมื่อพวกเรากลับถึงเมืองหลวงส่วนเจ้าสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือการดื่มยาเพื่อพักฟื้นร่างกายของเจ้า ข้าไม่ดื่มได้ไหม มันดูขมมากเลยนะนั่น พระสนมทรงนานหนักมาหลายวันร่างกายของท่านอ่อนเพลียจนถึงที่สุดแล้วนี่คือผลไม้เคลือบน้ำตาลที่ฝ่าบาททรงมีรับสั่งให้หม่อมฉันเตรียมไว้ให้ท่านเถอะค่ะท่านเสียหลังจากดื่มยาจะได้ไม่ขม เอ้าไม่เอาไม่นะ ยาหม้อนี้กลิ่นฉุนเกินไปแล้วข้าไม่ดื่มเด็ดขาด ไม่ดื่มยาแล้วเจ้าจะหายดีได้อย่างไรอย่าดื้อดึงนักเลยมาเถิด หากว่า ไม่มีคำว่าถ้า แต่ และไม่มีคำว่าแต่ต่อให้ยานี้จะขมเพียงใดจะขมไปกว่ายาแก้ปวดเสียนที่ข้าต้องดื่มหรือเพราะมนต์ดำของเจ้าข้าไม่รู้ว่าต้องดื่มไปกี่ชามแล้ว นี่คือราชองค์การมิอาจขัดคำสั่งเอ้าดื่มยาเสียไม่ได้จริงๆข้ากินไม่ได้ข้าไม่เคยต้องทนกินอะไรขมขนาดนี้มาก่อนเลยตอนอยู่ที่บ้านจะมีพวกคนรับใช้คอยเตรียมยาให้ข้าเสมอข้าไม่ดื่มเด็ดขาด เจ้าจะดื่มหรือไม่ดื่ม ข้าไม่ยอมเจ้า เรียบร้อยพระองค์ทำแบบนั้นได้อย่างไร The film was นั่นมันจูบแรกของข้าเลยนะ translated and narrated by จูบแรกหรือ M. Media.
เจ้าแน่ใจนะ ไปเถอะ จริงแท้แน่นอน จูบแรกของฉันเลยนะเนี่ย แถมเขาก็จำเรื่องนั้นไม่ได้ด้วยซ้ำ ฮ่องเต้สุนัขตัวนั้นเอาเปรียบฉันชัดๆ คนลามก คนสารเลว เหลียวจือหยวน เจ้า รีโหลดเซฟ เหลียวจือหยวน ฝ่าบาท ว่าอย่างไรเล่า เจ้า เมื่อคู่นี้เจ้ายังดูปกติดีอยู่ไม่ใช่หรือฝ่าบาทพระสนมทรงยอมดื่มยาแต่ดูดีแล้วเพคะแต่ว่าพระนางยังทรงพระประชวรอยู่ฝ่าบาทโปรดอย่าทรงคุณนางเลยเพคะ นางไม่ได้ป่วยเลยสักนิด นางเกือบจะทุกข์ข้าจนน่วมไปทั้งตัวแล้ว เหลียวจือหยวน เจ้า ข้าเป็นคนใจกว้าง จะไม่ลดตัวลงไปถือสาเจ้า ไปกันเถิด ไม่กี่วันต่อมา ทูลฝ่าบาทอีกเพียง2 วันพวกเราก็จะถึงเมืองหลวงแล้ว พวกเราอยู่ที่อวิโจมานานพอสมควร ผ่านอะไรมาเยอะแยะเหมือนการผจญภัยเลย แล้วเราก็เดินจากไปทั้งอย่างนั้น ฉันยังไม่มีโอกาสได้บอกลาพวกเด็กๆเลย อย่างไรข้าก็เป็นประมุขของแผ่นดิน ไม่สมควรที่จะอยู่นอกวังเป็นเวลานาน นอกจากนี้ข้าตั้งใจว่าจะรื้อฟื้นคดีของบิดาเจ้าขึ้นมาสืบสวนอย่างจริงจัง ข้าตัดสินใจส่งโจคังจากตรงอาญา มาทำคดีนี้ใหม่ โจคัง ทำไมชื่อนี้ถึงฟังดู คุ้นหูนักนะ เจ้าเพิ่งจะหายจากอาการป่วยหนัก อย่าไปตากลมเย็นให้ล้มป่วยลงอีก The film was translated เจ้าอยู่ and ที่ตำหนักเย็นเป็นอย่างไรบ้าง narrated by N-Media. อยากจะย้ายกลับไปหรือไม่ ตำหนักเย็นก็ไม่ได้แย่นักหรอก ทั้งเงียบสงบและผู้คนก็น้อยดี ข้าได้ยินมาว่าสภาพความเป็นอยู่ในตำหนักเย็นนั้นย่ำแย่นัก หากเจ้าปรารถนาจะย้ายกลับ ข้าอยู่ที่ตำหนักเย็นก็สุขสบายดีแล้ว ไม่เห็นจำเป็นต้องย้ายไปไหนเลย พระสนมท่านช่างไร้ความโรแมนติกเสียจริงฝ่าบาททรงหวังให้ท่านย้ายกลับไปเห็นเพื่อที่จะได้ใกล้ชิดกับท่านยันไรลาว ท่านกำลังพูดเรื่องอะไรกัน การรื้อฟื้นคดีที่ตระกูลเหลียวถูกใส่ความขึ้นมาใหม่ ย่อมต้องไปขัดแข้งขัดขาพวกขุนนางคนอื่นแน่ ไม่ต้องพูดถึงคนอื่นหรอก ลำพังแค่พระสนมเฉินกับท่านอัครมหาบดี ก็คงหาทางฆ่าข้าจะแย่อยู่แล้ว ข้าไม่ได้อยากเข้าไปพัวพันท่ามกลางความวุ่นวายพวกนั้นเลยสักนิด ตกลง ก็ตามใจเจ้า ฝ่าบาท หม่อมฉันมีบางอย่าง อยากจะขอความช่วยเหลือจากพระองค์เพคะ เจ้าเปลี่ยนใจแล้วหรือ หากตอนนี้เจ้าขอให้ข้าพ้นจากตำหนักเย็น ก็ยังไม่สายเกินไป เพียงแต่ เรื่องคดีของท่านพ่อหม่อมฉันขอเข้าร่วมการสืบสวนด้วยได้หรือไม่เพคะ อีกอย่างหน้าต่างที่ตำหนักเย็นก็มีลมโกรกเหลือเกิน หลังคาก็รั่ว ถ้าอย่างนั้นก็หาคนมาซ่อมเสียสิ มันอยู่ไม่สบายเอาเสียเลยเพคะ ถ้าเป็นเช่นนั้นทำไมท่านไม่ทูลขอเลิกย้ายออกไปละเพคะถ้าสนมเอง พระองค์ทำหม่อมฉันตกใจหมด บ่าวชราผู้นี้คิดว่าการที่ท่านย้ายออกมาอาจจะปลอดภัยกว่า การพิจารณาคดีของใต้เท้าอยู่มาอีกครั้ง ต้องมีผู้คนมากมายจับตาดูท่านด้วยความมุ่งร้ายเป็นแน่ แม้ตำหนักเย็นจะเงียบสงบแต่มันก็ห้ามปล่อยนะฝ่าบาทอาจจะคุ้มครองท่านได้ยากลองนึกถึงสิ่งที่พระสนมเฉินเคยทำไว้ในตำหนักเย็นดูสิเพคะ ฟังดูก็มีเหตุผลนะ ก็ได้ ถ้าจะย้ายออก มันหนาวเกินไป ถ้าจะกลับไปที่รถม้าก่อน ทำได้ดีมาก
ข้าจะปูบำเหน็จให้ ท่านพ่อ ท่านแม่ ท่านพี่ พวกท่านสบายดีกันไหม ไม่ได้ลำบากอยู่ในคุกใช่หรือไม่ พวกเราไม่เป็นไร ทุกอย่างเรียบร้อยดี ตั้งแต่คุณนอนวันแทนพวกเราทำให้ครอบครัวเราพ้นจากโทษประหารฝ่าบาท The ก็ทรง film มีเม was ตตาต่อพวกเราเสมอ translated มา and พวกเราไม่เคยถูกโยน narrated เข้าคุกใจ by ได้เลย Media. การได้ใช้ชีวิตเช่นนี้แม้จะไม่รุ่งเรืองเหมือนเมื่อก่อนแต่ตอนนี้ก็ถือว่าดีมากแล้ว พวกเราแค่กังวลว่าจะฉุดเจ้าให้ลำบากไปด้วย เมื่อเห็นว่าเจ้าอยู่อย่างสุขสบายดี พวกเราก็เบาใจ พวกท่านวางใจได้ ตอนนี้ข้าสุขสบายดีมาก ฝ่าบาททรงไว้วางพระทัยในตัวข้ายิ่งนัก ไม่เพียงแต่มอบหมายให้ข้าดูแล6 ตำหนัก แต่ยังอนุญาตให้ข้ามีส่วนร่วมในการพิจารณาคดีนี้ด้วย มีใต้เท้าโจจากกรมอาญาอยู่ที่นี่ พวกเราจะคืนความบริสุทธิ์ให้พวกท่านในเร็ววัน แต่ข้าอดรู้สึกไม่ได้ว่าชื่อโจคัง มันฟังดูคุ้นหูเหลือเกิน มาเถิด ท่านพ่อ ท่านพ่อ เล่าเหตุการณ์ในวันนั้นให้ข้าฟังอีกรอบ ช่วยอธิบายรายละเอียดให้ข้าฟังอีกครั้งได้หรือไม่ แม้ข้าจะอ่านสำนวนคดีมานับไม่ถ้วน แต่ข้ายังอยากได้ยินจากปากของท่านโดยตรง เรื่องนี้มันยาวนานนะนั่นบรรเทาทุก2 ล้านตำลึงนั่นทุกเก็บล็อกไว้ในคลังสินค้ามีกุญแจเพียงดอกเดียวซึ่งเก็บไว้ที่ใต้เท้าเลยทว่าในวันก่อนที่พวกเราจะออกเดินทางเขากลับมอบกุญแจนั้นให้ข้าความลำบากมันอยู่ที่ในตอนนั้นเงินบรรเทาทุกนี้ท่านพอได้ตรวจนับด้วยตัวเองก่อนจะล็อกมันไว้ผ่านไปไม่ถึงชั่วโมงไม่ต้องพูดถึงเรื่องฝ่ายแม่การสินค้าเลยเงิน2 ล้านตำลึงนั้นได้หายวับไปกับตา ท่านพ่อ ท่านได้เปิดและตรวจสอบหีบทุกใบเลยหรือ และชั้นล่างสุดล่ะ ตอนที่ใต้เท้าเลยส่งมอบมันให้ข้าเขาให้ข้าตรวจสอบอย่างละเอียดถี่ถ้วน ต่อให้ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ เงิน2 ล้านตำลึงก็ไม่มีทางถูกเคลื่อนย้ายได้ภายในเวลาเพียงชั่วโมงเดียว โดยไม่ทิ้งร่องรอยไว้เลย ต้องมีใครสักคนโกหก แต่ปัญหาอยู่ที่ตรงไหนกันแน่ ใต้เท้าโจโจคังกำลังจะมาถึงแล้ว ได้ยินว่าเขาปราดเปรื่องยิ่งนัก และเป็นที่โปรดปรานของฝ่าบาทมาก เรามาฟังกันว่าเขาจะว่าอย่างไร ไม่มีความจำเป็นต้องรื้อคดีใหม่แค่นาเดียว โจคังพระเอกในเนื้อเรื่องเดิมผู้ทะลุมิติเข้ามาในนิยาย หลานชายคนนี้อยากจะช่วยจริงๆแต่หลักฐานมันมาทั่วแน่นอนนะเจ้าน่ะไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ท่านพูดจาเหลวไหลอะไรกัน ท่านพ่อของข้าไม่มีวันทำเรื่องเช่นนั้น เขาเป็นผู้บริสุทธิ์ ถวายพระพรพระสนมเอกเหลียวเพคะข้าเข้าใจพระสนมเรื่องนี้ยากที่จะยอมรับได้แต่จากร่องรอยทั้งหมดในปัจจุบันเป็นใต้เท้าเหลียวที่เป็นคนทำไม่มีคำตอบอีกแล้ว นั่นมันคำพูดอะไรกัน ที่ว่าจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเขาหมายความว่าอย่างไร ประการแรกใต้เท้าเหลียวเป็นคนสุดท้ายที่ออกจากห้องแคลมประการที่2เน้นบรรเทาทุกนั้นได้รับการยืนยันว่ายังอยู่ที่นั่นตอนที่เขาออกมาประการที่3กุญแจมีเพียงดอกเดียวและมันยังคงอยู่กับเขาตอนที่เขาจับมาถ้าไม่ใช่เขาแล้วจะเป็นใครไปได้อีก ข้าไม่สน ท่านพ่อของข้าไม่ได้ทำก็คือไม่ได้ทำ ในเมื่อเขาไม่ได้ทำ การสืบสวนนี้ต้องมีจุดบกพร่องแน่ ยกตัวอย่างเช่น บางทีกุญแจอาจไม่ได้มีแค่ดอกเดียว เป็นไปไม่ได้ ที่ว่าเป็นไปไม่ได้นั่นหมายความว่ายังไง กลไกของกุญแจบอกนั้นซับซ้อนอย่างยิ่ง ไม่ว่างานฝีมือจะซับซ้อนเพียงใด ถ้าทำออกมาได้1 ดอกก็ต้องทำดอกที่ 2 ได้ เดี๋ยวไรข้าก็พูดไปแล้วกุญแจมีดอกเดียวก็คือดอกเดียว ท่านทำตัวแบบนี้ได้ยังไง นี่น่าหรือกิริยาของขุนนางคำก็มีกุญแจดอกเดียว2 คำก็มีกุญแจดอกเดียว ท่านคิดว่าตัวเองเป็นใคร อย่าทำให้ใต้เท้าโจลำบากใจเลยเขาเพียงแค่ทำตามกฎหมายหลานชายของข้าลูกสาวของข้าคนนี้นางแค่กังวลเพราะเป็นของพ่อโปรดให้อภัยนางด้วยหลานมีหรือจะไม่รู้เรื่องนั้นทนาเลียวหากมีหนทางใดที่จะพลิกผันเรื่องนี้ได้ตัวหลานเองย่อมเป็นคนแรกที่หวังจะเห็นท่านพ้นมนทินจากความอายุติธรรมนี้ เลิกเสแสร้งเป็นคนดีเสียที ท่านยังไม่ได้สืบสวนด้วยซ้ำกลับมาอ้างว่ามีกุญแจแค่ดอกเดียว ใช้หลักเกณฑ์อะไร ข้าจะฆ่าท่าน ยวนอย่าทำให้หลานชายทิ้งเสือลำบากใจเลยทั้งหมดนี้มันเป็นโชคชะตาของพ่อเองท่านน้องเจ้าโปรดใจอย่าลงเถิดพิงเซนคนนี้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับตระกูลเหลียวของเรามาโดยตลอดเขาต้องพยายามอย่างเต็มที่แล้วแน่นอน เจ้าเรียกเขาว่าอะไรนะ ผิงเซิง โจผิงเซิง จริงแท้แน่นอน ท่านไม่ได้ชื่อโจคังหรอกหรือ แล้วกลายมาเป็นโจผิงเซิงได้ยังไง ข้าเซโจนามว่าข้างนามรองคือพิงเซิน บ้าจริง ข้าว่าแล้วเชียวว่าชื่อโจคัง ฟังดูคุ้นหูมาก ท่านคือโจผิงเซิง พระเอกของนิยายเรื่องนี้ โจผิงเซิง
ราชสวรรค์ปาพยัปปทพี เจดีย์สยบอสูรวารี เลขคิดเป็นเลขคู่คงเดิม สัญลักษณ์ขึ้นอยู่กับทิศทาง 80 ดอกค้อนพอ1 อัน 40 หยวนสำหรับค้อนเล็ก เรายอดพีรบุรุษในยุคเจ้าทะลุมิติมาจากโลกภายนอกจริงๆหรือข้าไม่เคยคาดคิดเลยจริงๆว่าในที่แห่งนี้จะได้พบกับเพื่อนร่วมอุดมการณ์ในโลกนิยายสหายรุ่งชะตากรรม เป็นเพราะช่วงนี้ข้าสับสนวุ่นวายเกินไป เลยลืมเรื่องนี้ไปเสียสนิท ในเมื่อเสี่ยวอวีเป็นตัวร้ายของเรื่อง แน่นอนว่าย่อมต้องมีพระเอกตัวจริงปรากฏตัว แต่ท่านมาลงเอยที่กรมอาญาได้ยังไง แล้วพล็อตวีรบุรุษในยุคลียุคหายไปไหนหมด ก่อนในเจ้าจำเป็นต้องมีช่วงเวลาแห่งความวุ่นวายก่อนใช่ไหมล่ะถ้าจะบอกอะไรให้นะตอนเมื่อไต่เท้าอัครเสพดิฉันร่วมกับพระสุและไทเฮลกกบฏเท่านั้นมันจึงจะถึงเวลาที่ข้าจะได้เจอจรัสเจนแท้จริงว่าแต่ปีนี้เจ้าอายุเท่าไหร่แล้วเจ้าทะลุมิติมาที่นี่ได้อย่างไรเจ้ามีสูตรกองหรือเปล่าขอบอกเลยนะข้าละหมดคำจะพูดจริงๆตัวเอกคนอื่นๆที่ทะลุมิติมาต่างก็มีระบบอะไรสักอย่างช่วยทั้งนั้นเขาแค่เรื่องไร้สาระสันพัดแต่ข้ากลับไม่มีอะไรสักอย่างเดียว แม้จะเป็นเด็กมหาลัยธรรมดาข้าก็ไม่มีสูตรโกงเหมือนกัน เสียใจด้วยที่ทำให้ผิดหวังนะเพื่อนร่วมชะตากรรมพระเอกผู้ชายของฉันก็คือแฟนของฉัน The film was ฉันต้องมีความลับกับนายบ้าง translated and Alter. narrated by M. ไม่เป็นไร Media. แค่ทำตามที่ข้าบอกก็พอข้าต้องเนื้อหาในหนังสือวีรบุรุษในยุคได้ทั้งเล่มเลยนะ จดจำทุกอย่าง ข้าจะบอกอะไรให้นะตัวเอกในหนังสือเล่มนี้มีชื่อเดียวกับข้าเลยพออ่านจบข้าก็นึกตัวขึ้นมาข้าแค่กังวลว่าถ้าหากวันหนึ่งข้าบังเอิญทะลุมิติเข้าไปในหนังสือเล่มนี้จริงๆข้าก็เลยต้องจำมันจนหมดเล่มใช้เวลาตั้ง3 เดือนเต็มๆเชื่อละ ข้าควรชมว่าเจ้าฉลาดดีไหม หรือว่าเจ้าแค่สมองเพี้ยนไปแล้ว ข้าจะบอกอะไรให้นะถ้าข้าไม่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้ลงหน้าข้าคงถูกตัวน้ำตายไปแล้วตั้งแต่วินาทีแรกที่มาถึงนับว่าโชคดีที่ข้าจำพล็อตเรื่องทั้งหมดลงหน้าได้นั่นคือเหตุผลที่ข้าอาศัยการดูเหตุการณ์ล่วงหน้าจนกลายเป็นคนโปรดของฟาบาทได้ ข้าละพูดไม่ออกจริงๆ เสี่ยวอวีเจ้าเล่ห์จะตายไป แทนที่จะบอกว่าเจ้าเป็นคนโปรด เหมือนเขากำลังระแวงเจ้ามากกว่า เขาเลยเก็บเจ้าไว้ข้างกาย เพื่อคอยจับตาดูเจ้าอย่างใกล้ชิด หากว่า เจ้าอ่านนิยายมาจนจบเล่มแล้ว เจ้าต้องมีวิธี ช่วยล้างมลทินให้ท่านพ่อของข้าได้ใช่ไหม ข้าทำไม่ได้นักเขียนแค่ต้องการให้เขาเป็นถูกประกอบใช้แล้วทิ้งเพียงไม่กี่บรรทัดพวกเขาก็เขียนว่าเขาถูกใส่ร้ายส่วนเรื่องรายละเอียดน่าหรือเราก็ไม่รู้เหมือนกันเจ้าน่าจะอยู่กับพวกเขาและถูกไม้คล้องบ่อยจนตายไปแล้วเจ้ายังมีชีวิตอยู่ได้อย่างไร ข้าใช้ลูกเล่นนิดหน่อย ในเมื่อนักเขียนไม่ได้เขียนไว้ นั่นหมายความว่าพวกเราต้องจนปัญญาเลยหรือ ถูกต้องแล้วโลกใบนี้มันก็เป็นเช่นนี้เองหากนักเขียนเขียนคุณจะเอาไว้เพียงดอกเดียวดอกที่2เขาไม่มีทางปรากฏขึ้นมาได้ ถ้าตามที่นักเขียนกำหนดข้าควรจะตายไปนานแล้ว แต่ข้าก็ยังนั่งหัวโดดอยู่นี่แถมยังมีชีวิตรอดปลอดภัยดีด้วย พระเอกตัวจริงยังไม่ได้เข้าเมืองหลวงเลยด้วยซ้ำแต่เจ้าก็ยังอยู่ดีกินดีที่นี่ไม่ใช่หรือ เงิน2 ล้านตำลึง ที่หาว่าท่านพ่อของข้ายักยอกไป ชัดเจนว่าไม่มีใครเชื่อหรอก ข้าก็พูดแบบนี้นะในเรื่องเดิมไททาลีคุณแจ้งเงิน2 ล้านตำลึงไปที่ภาคตะวันตกเฉียงเหนือวันนั้นบุตรชายของอัครเสพดิฉันถึงจะส่งสุมกองกำลังส่วนตัวได้สำเร็จและก็กบฏได้สำเร็จไม่อย่างนั้นข้าจะกลายเป็นคุณเสด็จได้อย่างไรส่วนเรื่องที่ว่าคุณย้ายไปที่ภาคตะวันตกเฉียงเหนือได้อย่างไรนั้นพวกเขาก็ไม่ได้อธิบายไว้อย่างชัดเจน ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตน โลกใบนี้ย่อมต้องมีเหตุผลในตัวของมันเอง ในเมื่อผู้เขียนต้นฉบับบอกว่าท่านพ่อของฉันถูกใส่ร้าย มันต้องมีสาเหตุเบื้องหลังแน่นอน ฉันต้องหาสาเหตุนั้นให้พบ และเปิดโปงความจริงออกมา เพื่อล้างมลทินให้ท่านพ่อ ใต้เท้าหลีถือครองกุญแจออกนั้นมาโดยตลอด แล้วทำไมเขาถึงเพิ่งมอบมันให้ท่านพ่อในวันสุดท้ายกันล่ะ เรื่องนี้ต้องมีลับลมคมในแน่ๆไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม การได้โจผิงเซิงมาช่วย ถือเป็นเรื่องที่ดีมาก แย่แล้ว แย่แล้ว แย่แล้วเพคะพระสนม The เอก film was ท้ายเหาทรงต้องการพบท่านเพคะ translated and narrated by M. Media. ได้ยินมาว่าพระสนมเอกเซินถูกลิบอำนาจในการปกครองวังหลัง จึงวิ่งไปตีโพยตีพายกับท้ายเหาเป็นการใหญ่ ถ้าอย่างนั้นทำไมถึงมาหาข้าล่ะ หม่อมฉันไม่ได้ทำนะเพคะ หม่อมฉันเกรงว่าไทเฮาจะทรงพระพิโรธและพระองค์อาจจะทรงมาลงอารมณ์กับท่านแทน จิ้นฝู ข้าขอถามอะไรเจ้าหน่อย ฝ่าบาททรงเป็น พระโอรสแท้ๆของไทเฮาจริงหรือ พระสนมเอกท่านพูดเรื่องอะไรกัน นั่นย่อมเป็นเรื่องจริงแท้แน่นอน เหตุใดทั้งสองจึงจงเกลียดจงชังกันนัก ฉันได้ยินมาจากโจกังว่า
ในนิยายต้นฉบับเซียวอวีได้เผชิญหน้ากับนางเขาถูกคนตระกูลเฉินหักหลังและรุมกินโต๊ะนั่นคือสาเหตุที่เขาต้องตายอย่างอนาถ อย่างน้อยนั่นก็คือสิ่งที่ข้าได้ยินมา ในตอนนั้นอดีตฮ่องเต้สงมีพระวรกายอ่อนแอ และหองเขาในขณะนั้น ตำหนักว่านโซ ไทเฮาไหนว่าไทเฮาอยากพบหม่อมฉันไม่ใช่หรือเพคะแล้วตอนนี้นางอยู่ที่ไหนล่ะ เจ้าช่างบังอาจนัก เจ้ากล้าบุกรุกตำหนักว่านโซเชียวหรือ ข้ากำลังสนทนากับไทเฮาอยู่ มันใช่โครงการอะไรของเจ้า บังอาจ เจ้าบังอาจแต่ต้องคนของข้าเชียวหรือ ตำหนักว่านนะโซ ที่แห่งนี้ใช่ที่ที่เจ้าจะมาอาละวาดได้ตามใจชอบหรือ ที่ท่านเรียกหม่อมฉันมาที่นี่ก็เพื่อหาข้ออ้างกำจัดหม่อมฉันใช่หรือไม่ ในเมื่อหม่อมฉันก็มาอยู่นี่แล้ว มีอะไรก็ว่ามาพูดออกมาให้หมด เจ้าฉลาดหลากแหลมดีจริงๆ มีหน้าเล่าเจ้าถึงกุมพระทัยฝ่าบาทเอาไว้ได้ วันนี้ที่ข้าเรียกเจ้ามา ก็เพื่อยื่นคอเสนอให้เจ้า ถ้าอย่างนั้นขอประทานทูลถามไทเฮาท่านต้องการอะไรจากหม่อมฉันกันแน่ เจ้าเข้าหาฝ่าบาท ก็เพียงเพื่ออำนาจวาสนาเท่านั้น แต่ตราบใดที่มีสกุลเฉินของข้าอยู่ ตำแหน่งห้องเฮาก็มีเพียงข้าสนมเฉินเท่านั้นที่คู่ควร มันไม่ใช่สิ่งที่เจ้าจะมาแย่งชิงไปได้ ข้ากำลังชี้ทางสว่างให้เจ้า นี่คือขวดยา เจ้าต้องนำมันไปให้ฝ่าบาทเสวยทำให้พระองค์ไร้ผู้สืบทอด แล้วยังไงต่อ แล้วหลังจากนั้น เจ้าก็สามารถหาบุรุษที่เจ้าพึงพอใจจริงๆ เพื่อตั้งครรภ์ผู้สืบสกุลได้ ตราบใดที่ไม่ใช่ลูกของเซียวอวีพอจะเป็นใครก็ไม่สำคัญ พวกเราสกุลเฉินจะเป็นคนจัดการที่เหลือเอง ข้ารับประกันว่าเจ้าเอง ก็จะได้ขึ้นเป็นไทเฮาในท้ายที่สุด ท่านมีเมตตาขนาดนั้นเชียว ท่านเต็มใจให้พระสนมเชิญกับหม่อมฉันครองตำแหน่งไทยเฮาทั้งคู่เลยงั้นหรือ ฐานะเท่าเทียมกันอย่างนั้นหรือ The film was หม่อมฉัน translated เกรงว่านางคงไม่ยอมกระมัง and narrated by M. ความสมัครใจของนางไม่ใช่ประเด็น มันเป็นเพราะความไร้สามารถของนางเอง นางไม่มีทางเป็นสตรีเพียงผู้เดียวของฝ่าบาทไปได้ตลอดหรอก ขอเพียงไม่มีผู้สืบทอด เรื่องอื่นนนก็จัดการได้ไม่ยาก แต่แผ่นดินนี้ ต้องเป็นของสกุลเฉินของข้าเท่านั้นตรองดูให้ดี เซียวอวีก็เป็นแค่ฮ่องเต้หุ่นเชิดโง่เงา สกุลเฉินจะปั้นเขาอย่างไรก็ได้ตามใจชอบก่อเขาไว้ก็ไม่มีประโยชน์ มีเพียงข้าที่มอบสิ่งที่เจ้าปรารถนาให้ได้ เจ้าเป็นสตรีที่ฉลาด ไม่จำเป็นต้องเสียสละชีวิตตัวเอง รวมถึงชีวิตคนในครอบครัวเพื่อเขาหรอก สิ่งที่ข้านับถือที่สุดคือคนที่จริงใจในความรัก อย่างนี้เพียงแค่ทำให้เขามีลูกไม่ได้เท่านั้น ไม่ได้พรากชีวิตเขาเสียหน่อย รับไปเสียรับไปแล้วก็จบเรื่องกัน นี่คือพิษเพียงหยดเดียว ที่สามารถกัดก่อนเครื่องในจนเน่าเฟะเมื่อเจ้าป้อนให้เซียวอวีเขาจะสิ้นใจตายทันทีเลี้ยวจือหยวนเจ้า ยายแก่ อย่าคิดว่าข้าไม่รู้ว่าเจ้ากำลังวางแผนอะไรอยู่ เห็นข้าเป็นคนโง่จริงๆหรือ เจ้าก็แค่อยากให้ข้าวางยาพิษฮ่องเต้เพื่อให้พวกเจ้าฮุบบัลลังก์ไปละสิฝันไปเถอะไปนอนฝันกลางวันเอาเถอะข้าคือตัวเอกของนิ้วโรงใหญ่นี้เจ้ารู้ไว้ด้วย ท่านที่ว่าเจ้าน่ะหมายความว่ายังไงข้าก็นึกสงสัยว่าทำไมพระสนมเฉินถึงได้โง่เขลานักที่แท้เธอก็ได้พันธุกรรมมาจากเจ้านี่เองคนอย่างเจ้ายังคิดจะบงการอยู่หลังม่านอยู่อีกหรือเจ้าเข้าใจที่ข้าพูดบ้างไหมเนี่ยเจ้านี่มันทั้งเขลาและทึ่มทื่อจริงๆเยี่ยมเลยในเมื่อวันนี้ข้ามาถึงที่นี่แล้วข้าก็มีบัญชีที่จะต้องชำระกับเจ้าตบนี้ตบแทนฝ่าบาทเจ้ามันไร้ยางอายไม่นึกเลยว่าเจ้าจะกล้าสั่งให้ข้าไปมีลูกกับชายอื่นเรื่องพันนั้นเจ้าทำเองคนเดียวเธออย่ามาทำให้ข้าสะอิดสะเอียนเลยเจ้าเสียสติไปแล้วหรือเลี้ยวจือหยวนเจ้าบังอาจตบข้าเชียวหรือข้ายังพูดไม่จบเลยนะข้าอนุญาตให้เจ้าแทรกขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ทั้งชีวิตข้าไม่เคยพบเคยเจอสตรีที่ล้ำค่าเท่าเจ้ามาก่อนเลยไม่นึกเลยว่าเจ้าจะทำทุกอย่างเพื่ออำนาจมั่วกามกับชายบำเรอต่อหน้าอดีตฮ่องเต้แถมยังกล้าทำประเจิดประเจ้อต่อหน้าฝ่าบาทอีกตอนนั้นฝ่าบาทเพิ่งจะกี่ขวบกันเป็นเพราะเขาต้องเห็นภาพอุจจาตาของเจ้านั่นแหละเขาถึงได้เกิดแผลเป็นทางใจที่ฝังลึกขนาดนั้นแต่เจ้าก็ยังหนาพอที่เที่ยวไปเปล่าประกาศว่าเขาป่วยเป็นโรคลับส่วนตัวช่างหน้าด้านไร้ยางอายจริงๆเจ้าอะไรกัน
เจ้ากล้าดียังไงไปโทษเขา ในเมื่อเขาต่างหากที่เป็นคนปลิดชีพลูกชายทั้งสองของเจ้ารู้บ้างไหมว่าลูกเลี้ยง2 คนนั้นเกิดมาได้ยังไง นี่ไม่มีความสำนึกชั่วดีเลยหรือไง แล้วคนอย่างเจ้ายังจะให้ข้าเดินตามรอยอำนาจโนเฟกของเจ้าอีกหรือ เจ้ามันคนไร้ยางอายจริงๆ น่ารังเกียจ มีคำด่าอะไรอีกนะ เจ้าคนสารเลว นางก่อกบฏแล้ว ทหาร ตายกันหมดแล้วหรือไง เข้ามาสยบนางเดี๋ยวนี้ The film was translated and narrated by M. Media. จะจับข้าเหรอ เจ้ามีสิทธิ์อะไรไม่ทราบ รีโหลดเซฟ บังอาจ เจ้าบังอาจบุกเข้ามาได้ยังไง ออกไปให้พ้น เลี้ยวจืออหวิน เจ้ามันเสียสติไปแล้ว เรียกทหารงั้นเหรอ เรียกคนมาช่วยเหรอ วันนี้ข้าจะทำให้เจ้าดูว่า คนบ้าของจริงเขาเป็นยังไงเย่แก่หนังเหี่ยว ข้าอาจจะสู้ทหารของเจ้าไม่ได้ แต่สำหรับเจ้าข้าจัดการได้สบายอยู่แล้วจริงไหมคิดจะวางยาพิษข้าเหรอคิดจะบังคับให้ข้ามีลูกกับชายอื่นเหรอ ข้าจะตบปากเน่าๆของเจ้าให้ฉีกเลย มาดูซิว่าเจ้ายังจะพลาดไร้สาระได้อีกไหม ใครกัน ใครเป็นคนรั่วไหลแผนของข้า ข้ายังไม่ทันเอ่ยปากสักคำเลยนะ เจ้าไม่รู้หรือไงว่าข้ามีความสามารถมองเห็นอนาคตได้นางสารเลวข้าเหม็นขี้หน้าเจ้ามานานแล้ว ไม่เคยพบเคยเจอ คนเป็นแม่ที่วิเศษขนาดเจ้ามาก่อน ในเมื่อเอาชนะเซียวอวีไม่ได้ ก็เลยเห็นว่าข้าเป็นหมูในอวยสินะ ช่วยข้าด้วย คุ้มครองไทเฮา คุ้มครองไทเฮา ไทเฮา เจ้า นอนกับชายอื่น ต่อหน้าอดีตฮ่องเต้เลยงั้นสิมั่วชู้กับชายชู้ ต่อหน้าเซียวอวีเลยงั้นสิข้าไม่เคยเห็นใครหน้าด้านอย่างเจ้ามาก่อนเลย เจ้าคนสารเลว วันนี้ข้าจะทำให้แน่ใจเองว่าเซียวอวีจะได้ล้างแค้นเสียที ช่วยข้าด้วย ถ้าวันนี้ข้าขยี้เจ้าไม่ได้ข้าก็ไม่ขอใช้นามสกุลเหลียวอีกต่อไป ปล่อยนะ เลี้ยวจืออหวิน เจ้าบังอาจลบหลู่เบื้องสูง วันนี้ข้าจะปลิดชีพเจ้าให้ได้ งั้นหรือ ถ้าอย่างนั้นข้าจะบอกอะไรให้นะ เจ้าไม่มีวันทำอะไรข้าได้ทั้งนั้น ข้ามีเวลาเหลือเฟือ พวกเรามาเล่น เกมนี้กันไปช้าๆเถอะ เจ้า รีโหลดเซฟ ความรู้สึกนี้มันอะไรกันฝ่าบาทย้อนจุดบันทึกอีกแล้วหรือนี่ข้าเพิ่งจะจัดการราชกิจเสร็จแล้วก็ได้พักผ่อนเพียงครู่เดียวเองนะเลี้ยวจือหยวนก่อเรื่องอะไรขึ้นมาอีกเนี่ย ฟาบาในที่สุดหม่อมฉันก็หาพระองค์จนพบฟาบาท่านต้องรีบไปที่ตำหนักวานโซอยู่นี่เลยเถอะค่ะให้เขาส่งเรียกตัวเหลียวหวงคุยไฟไปเข้าเฝ้า อะไรนะ ตีเจ้าให้ตายไปข้างหนึ่งเลย อยากวางยาพิษคนอื่นนักใช่ไหม ข้าไม่เข้าใจว่าท่านกำลังพูดเรื่องอะไร ใช้ไม้หวดแบบนี้มันสะใจจริงๆ มือข้าไม่เจ็บเลยสักนิด เปล่า นี่ยังไม่พอให้หายแค้นเลยนะ พอข้ารีเซ็ตไทม์ไลน์อีกครั้ง ข้าจะจับเจ้าแก้ผ้าประจานข้างนอกนั่น แล้วบนใบหน้าของเจ้า ข้าจะกรีดมันสัก100 แผล ช่วยข้าด้วย รีโหลด พอได้แล้ว The film was translated and narrated by M. Media. ขอบพระคุณสวรรค์ที่ข้ามาทันเวลา ฝ่าบาท นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับเจ้ากันแน่ทำไมทุกอย่างถึงได้กลับตาลปัดไปหมด ฝ่าบาทได้โปรดช่วยพระสนมด้วยเพคะ ไทเฮาทรงบีบบังคับให้นางวางยาพิษฝ่าบาท ไม่อย่างนั้นจะฆ่านางเสีย เจ้ามาได้จังหวะพอดีเชียว นางแพทย์สยานี่ ข้าไม่รู้ว่านางถูกผีเข้าหรืออย่างไร พอนางเข้ามาถึงก็เริ่มทำร้ายข้าทันที พานางออกไปเดี๋ยวนี้ แล้วนำไปประหารด้วยการแล่เนื้อพันชิ้น นางแพทย์สยา ยังกล้าพร่ำคำพร่อยๆอีกหรือ ฝ่าบาท หม่อมฉันรู้ความจริงหมดแล้ว เรื่องสารเลวที่นางทำกับฝ่าบาทตอนที่ยังทรงพระเยาว์วางใจเถอะเพคะ วันนี้หม่อมฉันจะช่วยระบายความอัดอั้นนี้ให้ฝ่าบาทเอง พวกเจ้ากำลังทำอะไรกัน ฝ่าบาททรงกังวลว่านางจะลงโทษหม่อมฉันหรือเพคะ ไม่ต้องห่วงนะเพคะ นางทำอะไรหม่อมฉันไม่ได้หรอก วันนี้หม่อมฉันจะกรีดหน้าของนางให้เสียโฉมแน่นอน ข้าแค่รู้สึกว่า การจัดการกับคนพันนาง ไม่จำเป็นต้องทำให้ยุ่งยากขนาดนั้น ไทเฮา ปล่อยไทเฮานะ เปล่า ฝ่าบาทจะฆ่านางง่ายๆแบบนั้นได้ยังไงกัน แม้พระองค์จะทรงเกลียดชังนาง แต่การจะลงทันนางย่อมต้องมีเหตุผลอันสมควร ข้าอดทนกับนางมานานแล้ว วันนี้นางเดินมาติดกับเอง ประจวบเหมาะพอดี ข้าเลยรู้สึกว่าการฆ่านางเป็นเรื่องธรรมดามาก
แต่นางเป็นคนของตระกูลเฉิน บัดนี้อำนาจขุนนางของตระกูลเฉินนั้นกล้าแข็งจนสั่นคลอนราชบัลลังก์ได้ ที่ชายแดนอวิโจมีกองกำลังตระกูลเฉินประจำการอยู่ถึง 40,000 นาย หากพระองค์สังหารนางไปเช่นนี้ พวกเขาไม่มีทางยอมปล่อยพระองค์ไปแน่ ถ้าอย่างนั้นตอนที่เจ้าลงมือกับไทเฮาทำไมถึงไม่คิดถึงผลที่ตามมาบ้างเลยล่ะ ข้าไม่เหมือนกัน ที่ข้าตีนางก็แค่เพื่อความสะใจเท่านั้น ข้ามีแผนสำรองไว้แล้ว ข้าก็แค่ทำเพื่อความสะใจข้าทนกล้ำกลืนฝืนทนมาหลายปีเกินไปแล้ว วันนี้พอได้ฆ่านาง มันช่างรู้สึกดียิ่งนักด้วยสูตรโกงของเจ้า ในที่สุดข้าก็สามารถระบายความอัดอั้นตันใจนี้ออกมาได้อย่างเต็มที่ หมายความว่า จริงแท้แน่นอน ข้ารู้ ข้ารู้ ว่าเจ้าสามารถรีโหลดเซฟย้อนเวลาได้ เลี้ยวจืออวิน หากเจ้ากล้าทำให้มือสังหารคนนั้นฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกแล้วก็ คิดว่าข้าจะไม่ฆ่าเจ้าหรือ ช่าง ตอนนั้นข้าไม่ได้หูฝาดไปสินะ ที่แท้เจ้าก็ได้ ฆ่าคนแล้วฝ่าบาททรงกระทำการละเมิดกฎมนเทียนบานฝ่าบาททรงกระทำปิตุฆาต หากเจ้าไม่ใช้แผนสำรองของเจ้านั่น ข้อหาปลงพระชนมารดาของข้า ข้อหาฆ่ามารดาข้าคงถูกจารึกแน่นหนาแน่ เอาเถอะ จำเอาไว้ คราวนี้ให้ช้าลงหน่อย ข้าเองก็ต้องใช้เวลาในการมาถึงเหมือนกัน อย่าปล่อยให้ตัวเองลำบากล่ะ เอาเถอะ The แล้ว film พบ was กันใหม่ในอีกประเดี๋ยว translated and narrated by M Media. รีโหลดเซฟ ถวายบังคมเพคะไทเฮา ข้าคือบิดาเจ้า ข้ามาที่นี่ เพื่อมาสั่งสอนเจ้า ใครก็ได้ช่วยด้วย รีโหลดเซฟ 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 สดชื่นยิ่งนัก ถึงจะน่าผิดหวังไปสักนิด แต่ข้าต้องขอบอกว่า นี่คือครั้งที่ 56 แล้วที่เจ้าสังหารไทเฮา เจ้าพอใจหรือยัง ดียิ่ง ถ้าอย่างนั้นข้าจะรีโหลดเซฟเป็นครั้งสุดท้าย ข้านึกว่าเจ้าสังหารไทเฮาเพื่อข้าโดยไม่สนผลที่ตามมาเสียอีก ที่แท้เจ้าก็รู้ว่าข้ามีไม้เด็กนี้อยู่ในมือ เสียความรู้สึกชะมัด รีโหลดเซฟ พระสนมเอกเลี้ยวเจ้าช่างขวัญกล้านักข้าเรียกเจ้ามาที่นี่ แต่เจ้ากับบังอาจขอให้ฝ่าบาทคุ้มครองเจ้าเชียวหรือ ข้าเป็นฝ่ายมาหาเอง ข้าตั้งใจมาเพื่อบอกเจ้าว่า นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เจ้าจงพำนักอยู่แต่ในตำหนักว่านโซ่แห่งนี้ อย่าได้คิดจะแตะต้องพระสนมเอกของข้าอีก และอย่าได้คิดจะส่งข่าวสารใดออกไปเด็ดขาด คนของเจ้า ข้าก็จะจัดการกวาดล้างให้สิ้น สามหาวข้าเพียงแค่เรียกนางมาสอบถามไม่กี่คำ เจ้าถึงกับกล้ากับบริเวณข้าพ่อนางอย่างนั้นหรือ เจ้ายังเห็นข้าเป็นแม่ของเจ้าอยู่หรือไม่ เจ้าเรียกนางมาก็เพื่อจะวางยาพิษฆ่าหลักสิทรงทำเช่นนั้นใช่หรือไม่ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ข้าอดทนซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพราะเห็นแก่ที่ท่านเป็นมารดา แต่ยามนี้ ข้ามีจุดอ่อนให้ปกป้อง และข้าก็มีอำนาจล้นฟ้าที่ไร้ผู้ต้านทาน ตั้งแต่วันนี้ไป ข้าจะกำจัดตระกูลเฉินให้สิ้นซากอย่างเป็นทางการ เจ้าจงรอคอยอยู่ในตำหนักว่านาโซนี้แล้วเฝ้ามองมันเกิดขึ้นเถิด ไทเฮา เจ้าน่ะ เจ้าบังอาจนัก สารภาพลดโทษกัดฟันสู้รับโทษหนัก บอกมา เจ้ารู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ว่าข้าสามารถรีโหลดเซฟได้ ข้าก็นึกว่าเจ้าไม่รู้เสียอีกช่างโง่เขลานัก The film was ข้าคอยเป็นห่วงเจ้าอยู่ตลอด translated ต้องคอยปิด and บังอย่างระมัดระวัง narrated by M ที่แท้เจ้าก็รู้มาตลอด เจ้าแอบหัวเราะเย่อข้าอยู่ละสิ อันที่จริงข้า เวลาทำงานข้าใช้ยศตำแหน่งคุย อันที่จริงตอนที่ท่าน อ้อนวอนขอความเมตตาให้พระสนมเหลียว อ้อนวอน ฝ่าบาท ดูสิวันนี้อากาศดีออกนะเพคะ เราจะไม่พูดเรื่องท่านพ่อได้ไหมเพคะ ช่าง
เจ้ารู้เรื่องนั้นตั้งนานแล้ว แล้วหลังจากนั้นล่ะ ขึ้นมาสิ เซียวอวีเจ้าคนสารเลวสมควรตาย มีหน้าละคราวที่แล้วเจ้าถึงรู้เรื่องจูบแรกของข้า มีหน้าล่ะเจ้าถึงรู้ว่าข้าแอบด่าเจ้าว่าเป็นคนสารเลวทำไมเจ้าไม่ไปรับรางวัลออสการ์จากการแสดงนั่นเลยล่ะ เปล่า มันไม่ถูก ผ้าแพรขาวที่ทั้งยาวและหนาขนาดนั้น รัดแน่นเข้าที่คอของข้า ในชั่วพริบตา ข้าก็สิ้นใจแล้วเพคะฝ่าบาทข้าขอร้องละเพคะ แค่ลองไปดูที่ตำหนักเย็นสักหน่อยเถิด แค่ครั้งเดียวเท่านั้น ข้าสาบานได้หากข้ามเด็ดต่อพระองค์ จะประหารล้างตระกูลข้าก็ได้ข้าไม่สน ข้าขออ้อนวอนต่อท่าน ช่าง พระองค์ทรงทราบดีว่าข้าพูดความจริง แต่ยังปล่อยให้พระสนมเชิญข้าเป็นร้อยรอบ ข้า เซียวอวี เจ้าคนชั่ว ข้าจะขอเป็นศัตรูกับเจ้าไปทุกชาติ แล้วนี่เจ้ากล้าเถียงข้าอย่างนั้นหรือ เจ้ารู้หรือไม่ว่าเป็นเพราะพลังประหลาดของเจ้านั่นแหละที่ทำให้ข้าต้องนั่งศาลฎีกาตั้งเท่าไหร่ก็เพราะความสามารถเฮงซวยของเจ้านี่ไง เจ้ารู้บ้างไหมว่ามันรู้สึกอย่างไรยามที่นักฆ่าซึ่งเจ้าเพิ่งปิดชีพไปกลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาดื้อๆเจ้ารู้ไหมว่ามันรู้สึกอย่างไรยามที่ถูกคมดาบยาวขนาดนี้แทงทะลุร่างแล้วนี่ยังมีหน้ามาสั่งสอนข้าอีกหรือเจ้าคิดว่าการรีโหลดเซฟย้อนเวลาแต่ละครั้งมันไม่เจ็บหรืออย่างไรเจ้าจู่ๆก็กระโดดขึ้นมาเอาศอกกระแทกข้าเกือบจะสลบคาที่ตรงนั้นเลยนะแล้วเจ้ายังมีหน้ามาพูดกับข้าแบบนี้อีกหรือ ข้าไม่ได้ตั้งใจ เวลาพูดให้ใช้คำเรียกขานที่เหมาะสมด้วย ข้าสนมรู้ตัวว่าผิดไปแล้วเพคะ ข้าไม่ได้อยากจะรีเซ็ตเส้นเวลาบ่อยๆเสียหน่อย เจ้า ช่างเถอะมาถึงขั้นนี้แล้วข้าจะไม่ลดตัวลงไปโต้เถียงกับเจ้า ฝ่าบาท ข้าย่อมรู้ดี ว่าฝ่าบาท ทรงเป็นขัตติยาธิราชผู้ปรีชาสามารถ และหาญกล้าที่สุดในใต้ล่า เจ้า ถึงแม้เจ้าจะมีความสามารถย้อนเวลาได้จริงๆ เจ้าก็ห้ามบุ่มบ่ามเช่นนี้ ถ้าหากว่าครั้งนี้เหมือนตอนที่เจ้าถูกลอบทำร้าย แล้วเจ้าย้อนกลับไปได้เพียงเสี้ยวเวลาสั้นๆเล่า เจ้าจะให้ข้าทำอย่างไร คราวนั้นมันเป็นเพียงอุบัติเหตุ ข้าศึกษามาแล้วเพคะ เรื่องการรีเซ็ตเส้นเวลานี่มันกินหน่วยความจำ เมื่อหน่วยความจำถูกใช้มากเกินไป เรื่องแบบนั้นเลยเกิดขึ้น The film was สุขภาพของข้าแย่ลง translated ก็เพราะรีเซ็ตบ่อยเกินไปนี่แหละ and media. บวกกับภาระหน่วยความจำที่สูงลิ่ว ร่างกายข้าเลยรับไม่ไหว นั่นหมายความว่าอย่างไร เอาเป็นว่า หลังจากนี้ข้าจะระวังให้มากขึ้นเพคะ ขอเพียงข้าล้างหน่วยความจำที่ไม่จำเป็นออกก่อน ปัญหาแบบนั้นก็จะไม่เกิดขึ้นอีก วันนี้นั่นเป็นเพราะไทเฮาบีบบังคับให้ข้าลอบลงพระชนพระองค์ข้าสืบรู้มาว่านางทำกับพระองค์อย่างไรบ้าง เมื่อครั้งยังทรงพระเยาว์ข้าโมโหจนแทบคลั่ง เจ้าน่ะท่านรู้เรื่องนี้แล้วหรือ ตอนนั้นตระกูลเฉินต้องการขยายอำนาจ จึงส่งนางเข้าวังมาทว่าเสด็จพ่อของข้ามิได้มีพระประสงค์จะร่วมหอกับนางเลยแม้แต่น้อย พวกนั้นเลยบังคับวางยาพระองค์ เพื่อกระตุ้นกำหนัดและนั่นคือที่มาที่ข้าถูกปฏิสนธิขึ้นมา แต่ภายหลังตระกูลเฉินก็ยึดอำนาจเบ็ดเสร็จ ไทเฮาต้องการจะหยามเกียรติเสด็จพ่อผู้ล่วงลับ และนางยังทำเช่นนั้นต่อหน้าพระองค์ ด้วยการหลับนอนกับบุรุษอื่น นางไม่เคยรักข้า และนางยังทำเรื่องระยำพวกนั้นต่อหน้าข้าด้วย ไม่ต้องพูดแล้ว ไม่เป็นไร นี่ไม่ใช่ความผิดของเจ้า นั่นคือเหตุผลสำคัญ ที่ทำให้ข้ารู้สึกขยะแขยงสตรี คนทั้งวังหลัง คนอื่นๆต่างพากันรังเกียจข้า พวกเขามองข้าว่าแปดเปื้อนสมม จะเป็นไปได้ยังไงกัน เจ้าต่างหากที่เป็นเหยื่อ ในโลกนี้ ยังมีผู้คนที่ห่วงใยเจ้าอีกมากมาย และมีอีกหลายคนที่รักเจ้าจากใจจริง อย่าไปยึดติดกับเรื่องพวกนั้นเลย ท่านไม่จำเป็นต้องพูดเรื่องพวกนี้หรอก ข้ารู้ดีว่าในใจของท่าน ข้าก็เป็นเพียงแค่ทรราช และท่านเองก็คงมองว่าข้าสมองไม่ต่างกัน ข้าไม่ได้ตั้งใจ ข้าจะกลับไปก่อน เจ้ารู้ไหม ข้าเป็นคนที่ค่อนข้างจู้จี้ ข้าเรื่องมาก แต่ข้าจูบเจ้า นั่นหมายความว่าข้าไม่ได้รังเกียจเจ้า
ข้ามักจะสงสัยอยู่บ่อยครั้ง The film was แต่ข้าก็มิ translated กล้าจะคาดหวัง and narrated ในเมื่อ by ตอนนี้ M เจ้าเป็นฝ่ายเริ่ม Media. จุกข้าก่อน นั่นหมายความว่า เจ้าเองก็ชอบข้าเหมือนกันใช่ไหม บอกข้ามาสิ จืออวาน เจ้าต้องหัดดูสถานการณ์เสียบ้าง เจ้าโม เจ้าช่างแสนดีเหลือเกิน ในอดีต ไม่มีสิ่งใดสลักสำคัญสำหรับข้า ไม่ว่าพวกเขาจะปฏิบัติกับข้าอย่างไร ข้าก็อดทนได้เสมอ แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว ตระกูลเฉินนั่น ข้าจะจัดการกับพวกมันให้ถึงที่สุด ข้าจะไม่มีวันยอมให้พวกมันทำอันตรายเจ้าเด็ดขาด คือว่า ช่วยวางข้าลงก่อนได้ไหมเพคะ ข้าจะไม่ปล่อยเจ้าไป เจ้า คือว่า ขออภัยด้วย เมื่อครู่ข้าเผลอตัวคุมสติไม่อยู่ไปชั่วขณะ บอกมา ทำไมตอนนั้นพระองค์ถึงทรงพิโรธนักละเพคะ ดูเหมือนว่า ไม่ใช่ว่าพระองค์ทรงทำไม่ได้ ย่อมไม่ใช่เช่นนั้น แต่ข้าจะเป็นเฉพาะกับเจ้าเท่านั้น เมื่อนึกถึงผู้อื่น ท่านยังรู้สึกขยะแขยงอยู่หรือ วางใจเถอะเพคะ ในเมื่อใจเราตรงกันแล้ว ข้าจะถนอมเจ้าเหนือยิ่งกว่าสิ่งใด ข้าจะแต่งตั้งเจ้าเป็นเฮาเฮาของข้า และเราจะมีพิธีอภิเษกสมรสที่ยิ่งใหญ่ที่สุด จนกว่าจะถึงวันนั้น ถึงแม้เจ้าจะเป็นหนึ่งในสนมของข้าแล้ว ข้าก็จะไม่ล่วงเกินเจ้าเด็ดขาด เอาเถอะ ใช่ ส่วนข้า มีเรื่องจะสารภาพกับเจ้า ท่านหมายความว่า ข้าเป็นเพียงตัวร้ายในนิยาย ส่วนพวกเจ้าต่างหากที่มีเลือดเนื้อเชื้อไขจริงๆอย่างนั้นหรือ ข้าคิดว่าในอดีตมันอาจเป็นเช่นนั้น แต่เมื่อชะตากรรมของเลี่ยวจื้อหยวนเปลี่ยนไป เจ้าก็ค่อยๆตื่นรู้ บัดนี้เจ้าไม่ใช่เพียงตัวละครในนิยายอีกต่อไปแล้ว ลองคิดดูสิ เมื่อเทียบกับการเขียนฆ่าอย่างไร้สติในอดีต เจ้าไม่ใช่ทรราชอีกต่อไป มีหน้าเล่าเจ้าถึงได้ละเมอพึมพำพูดเรื่องอะไรที่ว่าเจ้าเป็นตัวปลอม ตอนที่ข้ามาถึงที่นี่ใหม่ๆ ข้าตั้งใจจะเล่นบทตัวเอกจริงๆนะ แต่เมื่อเห็นฝ่าบาททรงห่วงใยราษฎรอย่างแท้จริง ดังนั้น ข้าจึงทำใจอยากช้าต่อชีวิตผู้อื่นไม่ได้ เพียงเพื่อความสุขชั่วครั้งชั่วคราว ด้วยเหตุนี้ ข้าจึงล้มเลิกความคิดที่จะเป็นคุณศึกในยุคประยุกต์ฝ่าบาทเองก็ไม่ใช่ผู้ร้ายอีกต่อไปแล้วตอนจบคงรู้เราเดิม พวกเราไม่ต้องไปกังวลหรอก เปล่า เจ้าต้องรับบทขุนศึก หากสิ่งที่เจ้าพูดเป็นความจริง เฉินซือที่อยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือมีกำลังพลถึง 400,000 นาย คงอีกไม่นานหรอกที่เขาจะก่อกบฏ ในเมื่อเจ้ารู้รายละเอียดลึกซึ้งขนาดนี้ เจ้าก็ควรไปเป็นสายลับ และหาโอกาสยุยงให้พวกนั้นแปรพัก นั่นเป็นทางเดียวที่จะช่วยให้ราษฎรพ้นทุกข์ได้จริง แต่เราจะไม่กลายเป็นศัตรูกันหรือฝ่าบาทท่านไว้ใจข้าจริงๆหรือท่านไม่กลัวหรือที่จะปล่อยศึกกลับเข้าป่า เจ้าคิดมากไปแล้ว เจ้าหมายความว่าอย่างไร มันหมายความว่า พวกเราเชื่อใจเจ้าอย่างไร้เงื่อนไข พวกเราเชื่อใจเจ้าอย่างไร้เงื่อนไข ขอบใจเจ้าทั้งสองมากข้าจะไม่ทรยศต่อความคาดหวังที่เจ้าทั้งสองมีให้ข้าเด็ดขาด ทำไมข้าถึงรู้สึกผิดขึ้นมานิดๆกันนะ เดี๋ยวข้าจะชดเชยให้เขาภายหลัง ที่จริงแล้วกองกำลังของเฉินซือเกินกว่า 400,000 คือ 600,000 คนต่างหาก อะไรนะ เขาใช้เงินบรรเทาทุก2 ล้านตำลึงนั้นส่งกองกำลังส่วนตัวเพิ่มขึ้นได้สำเร็จ ในเรื่องเดิมพรรคที่โจพิงเซิงเขาควบคุมมันก็มีถึง 600,000 คนแล้ว ฝ่าบาท ข้าจะไม่ปล่อยเจ้าไป ท่านพ่อของข้าถูกใส่ร้ายจริงๆนะเพคะ แต่พวกเราหาหลักฐานไม่ได้ ที่จะมาล้างมนทินให้ท่านได้ พระองค์ช่วยหยุดสืบสาวเรื่องนี้ได้ไหมเพคะ แค่ปล่อยพวกเขาไปเถอะ ต่อให้เรารู้ว่าเงินบรรเทาทุกข์ถูกซ่อนไว้ที่ไหน พวกท่านจัดการอะไรไม่ได้เลยจริงๆหรือ คลังสินค้าถูกเผาจนวอดวายนอกจากคราบขี้ผึ้งที่เหลืออยู่บนพื้นก็ไม่มีหลักฐานอื่นใดหรืออยู่อีกเลย
เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้เจ้าพูดว่า บนพื้น มีแอ่งน้ำตาเทียน ใช่แล้ว เท่าไหร่ มีเยอะเลยล่ะในเมื่อคำสินค้านั้นใหญ่โตออกขนาดนั้นการจะเผามันให้วอดไวได้ทั้งหมดย่อมต้องใช้เชื้อเพลิงจำนวนมหาศาลเจ้ารู้หรือไม่ว่าคำสินค้านั้นทุกไฟไม่นานถึง8 ชั่วโมงเต็ม มันไม่ใช่สารเร่งไฟ เทียนทำมาจากพาราฟินเป็นหลัก ซึ่งมักประกอบด้วยสารไฮโดรคาร์บอน น้ำตาเทียนที่หลอมละลายจะถูกดูดขึ้นผ่านไส้ฝ้าย จากนั้นจะกลายเป็นไอแล้วเผาไหม้ เป็นไฟ ขี้ผึ้งไม่ใช่สารเร่งไฟ แต่มันคือเชื้อเพลิง แอ่งน้ำตาเทียนนั่นแหละคือเงินบรรเทาทุกข์ เปล่า ถ้าฝ่าบาทไม่เข้าใจก็ช่างมันเถอะเพคะ แต่หน้าตาเหลือหลาของพระองค์นั่นน่ะ นั่นหมายความว่าอย่างไร ไม่เคยเรียนฟิสิกส์หรือไงเพคะ ตลอดชีวิตของข้าหลักเลยวิชาฟิสิกส์ที่สุดเลย โลกใบนี้ปล่อยให้คนทึ่งแบบพระองค์ กลายมาเป็นพระเอกได้ยังไงกัน คนของข้าเก่งกาจและน่าเกรงขามกว่าพระองค์เป็นร้อยเท่า The film was translated and narrated by M Media. ฝ่าบาท เงินบรรเทาทุกข์นั่นคงถูกย้ายออกไปนานแล้ว สิ่งที่ตกอยู่ในมือท่านพ่อของข้าก็คือเทียนที่ถูกหล่อขึ้นมาเท่านั้น เพื่อให้ดูเหมือนก้อนเงิน ด้วยเหตุนี้ ใต้เท้าหลี่จึงไม่กล้ายอมให้ท่านพ่อของข้าตรวจสอบด้วยตัวเองเพราะน้ำหนักมันผิดปกติ ดังนั้นพวกเขาจึงจุดไฟเท่าที่ทั้งหมดแล้วเงินในนั้นก็หายวับไปเฉย แค่รู้เท่านี้ยังไม่พอ เราต้องสืบหาแหล่งที่มาของที่พึ่งจำนวนมหาศาลนั่นเพื่อเปิดโปงความจริง ๆวางใจเถอะที่เหลือปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้าเองยันเอเชียกรมบายาของข้าก็ไม่ใช่ที่ใครจะมาเล่นได้ เจ้าไม่รู้เนื้อหาทั้งหมดของนิยายเรื่องนี้หรืออย่างไร หลังจากนั้นตระกูลเฉินทำอย่างไรต่อ ที่จริงแล้วในบทประพันธ์เดิมเขียนถึงเหตุการณ์ช่วงต้นไว้น้อยมากจนกระทั่งข้าเดินทางมาถึงภาคตะวันตกเฉียงเหนือเนื้อเรื่องถึงได้เริ่มเข้มข้นขึ้นแต่เฉินเจียนจางน่าจะหาข้ออ้างไปที่ภาคตะวันตกเฉียงเหนือภายใน1 สัปดาห์ในตอนนั้นไทเฮาและพระสนมเฉินจะยังคงอยู่ข้างกายฝ่าบาทเพื่อคอยบงการ ยามนี้ไทเฮาถูกกักบริเวณอยู่ในตำหนักว่านโซ่ดังนั้นนางจึงไม่น่าเป็นห่วง ภายหลังพระสนมเฉินจะได้เป็นห้องเฮาแต่นางตัวทันสถานการณ์ตอนนั้นค่อนข้างน่าเวทนามันทำให้นางต้องเสียเวลาไปทั้งชีวิตนางจึงร่วมมือกับเฉินเชียนจามเพื่อทำลายอาณาจักรของท่าน นั่นคือฮ่องเต้หุ่นเชิดในนิยาย มันไม่เกี่ยวกับข้า แล้วข้าล่ะ ท่านน่าหรือท่านตายไปตั้งนานแล้วจะไปมีบุตรอะไรกับเธอได้ แบบนี้ไม่ได้การ เราจะเอาแต่นั่งรออยู่ที่นี่ไม่ได้ เพื่อรอให้คนอื่นลงมือก่อน เป็นโจรพันวันนะพอได้ แต่จะให้ระวังโจรตลอดพันวันนะทำไม่ได้หรอก ข้ามีแผนแล้ว แผนคืออะไร เฉินเจี้ยนจาง ส่งพระสนมเฉินมาเป็นสายสืบภายในสินะ ถ้าอย่างนั้นเราจะถอนรากถอนโคนหมากที่ไม่รักดีตัวนี้เสีย เจ้าบอกว่าพระสนมเฉินเกลียดข้านักหนา แล้วนางกลัวสิ่งใดมากที่สุดละ่ะ ท่านหมายความว่า ข้าควรล่อให้นางทำพลาดใช่ไหม ล่อเสือออกจากถ้ำองุ่นที่พระสนมเอกสุดที่รักป้อนให้ช่างหวานล้ำจริงๆ แต่ยังหวานไม่เท่าเจ้าตอนอยู่บนเตียงเมื่อคืนนี้เลย แผนการนี้จะสำเร็จจริงหรือ ข้าต้องพูดคำเลี่ยนๆพวกนี้จริงๆเหรอนี่ ไทเฮาถูกท่านสั่งกักบริเวณไปแล้ว พระสนมเฉินย่อมกลัวข้าจะแย่งชิงตำแหน่งของนางไปมากที่สุด แผนการนี้ได้ผลแน่นอน ท่านช่วยสำรวมตัวเองหน่อยได้หรือไม่ The film was translated and narrated by M Media. เมื่อครูท่านเพิ่งจะสัมผัสตัวข้า ก็ช่วยไม่ได้นี่นา ใครใช้ให้เจ้านั่งบนตักข้าล่ะ ข้าก็แค่หยอกเจ้าเล่น ใกล้เพียงตาแต่ไกลสุดเอื้อม เจ้าเก่งมาก ฝ่าบาทหม่อมฉันมีข่าวดีจะทูลให้ทรงทราบ หม่อมฉันตั้งครรภ์แล้วเพคะ เป็นเรื่องจริงหรือ นั่นก็ดีแล้ว เอาละพอได้แล้ว ท่านปล่อยข้าได้แล้ว ข้าต้องการอยู่ลำพัง เพื่อให้พวกนั้นมีโอกาสลงมือ แต่ข้าก็ยังกังวลอยู่ดี เจ้าแน่ใจนะว่าสามารถปกป้องตัวเองได้ ข้าคือผู้ถือครองพลังในการรีโหลดเซฟย้อนเวลา เจ้ากลัวอะไรกัน จำเอาไว้แค่ว่าถอนกำลังทหารยามพวกนั้นออกไป แล้วพวกมันจะมีโอกาสลงมือเอง
ไปเถิดพระสนมเอกของข้า อะไรนะนางแพทย์สยานั่นตั้งท้องแล้วข้าได้ยินมากับหูตัวเองเลยข้าอยู่ในวังแห่งนี้มาหลายปีข้าถือว่าตนเพียบพร้อมด้วยคุณธรรมและเกียรติมาโดยตลอดข้าได้กว่านางคนชั้นต่ำนั่นตรงไหนกันฝ่าบาทไม่ยอมแม้แต่จะต้องข้าแต่กลับมีลูกกับนางนั่นเนี่ยนะเปล่าเลี้ยวจืออวินเจ้าคิดว่าเจ้าจะข้ามหน้าข้าไปเป็นหองเฮาได้งั้นหรืออย่าได้ฝันไปเลยไปเอานี่ละลายน้ำเสียส่วนข้าจะมอบของขวัญชิ้นใหญ่ให้พระสนมเอกผู้สูงส่งเสียหน่อยข้าอยากจะรู้นักว่าความเมตตาที่ฝ่าบาทจะมอบให้หญิงที่ทอดกายให้ชายทุกคนจะมีมากแค่ไหนกันแต่ไทเฮาส่งกำชับไว้อย่างเข้มงวดก่อนจะถูกกักบริเวณและท่านเสนาบดีก็ย้ำซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าทุกอย่างต้องรอจนเขาออกเดินทางไปทางตะวันตกเฉียงเหนืออย่าบุ่มบ่ามทำอะไรลงไปเจ้าต้องพูดมากขนาดนี้เลยหรือยิ่งเจ้ารอช้าเท่าไรนางนั่นก็จะยิ่งปีนเปียวข้ามหัวข้าขึ้นไปเท่านั้นไม่เคยมีใครกล้าขวางทางข้าไม่ว่ามันจะเป็นใครพวกมันต้องตายเรื่องที่พึ่งนั่นโจคังกำลังดำเนินการตรวจสอบอยู่ข้าจะใช้โอกาสนี้ไปหาท่านพ่อต้องขออภัยด้วยพระสนมเอกหม่อมฉันไม่ได้ตั้งใจเจ้าเป็นอะไรของเจ้าซุ่มซ่ามจริงมาเดินชนข้าแบบนี้ได้ยังไงพระสนมเอกโปรดรอก่อนเพคะนายหญิงของพวกเราปรุงน้ำชาชั้นเลิศไว้กาหนึ่งอยากจะเชิญพระนางไปลิ้มรส The film was translated ชาอะไรกัน and narrated by ข้าเป็นศัตรูกับนายหญิงของเจ้าดังนั้นข้าจะไม่ดื่มชาของเจ้าเด็ดขาดตกลงถ้าเป็นเช่นนั้นข้าจะไม่ลบเล้าข้าจะกลับไปรายงานแค่นี้เองเหรออุตส่าห์ทำมาตั้งนานที่แท้ก็แค่จะให้ข้าดื่มชายาพิษเนี่ยนะอย่างน้อยเจ้าก็น่าจะพยายามโน้มน้าวข้าให้มากกว่านี้หน่อยข้าควรกลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเกิดอะไรขึ้นข้ารู้สึกไม่สบายตัวเลยพระสนมเจ้าเป็นอะไรของเจ้าข้ารู้สึกร้อนไปหมดพระสนมวางใจเถิดพระสนมภารกิจลุล่วงแล้วดีล่ะทำได้ดีมากเลี้ยวจืออวินแล้วยังไงละถ้าเจ้าจะท้องหากอ้อมกอดเรากับหยกของเจ้าถูกชายเป็นพันคนเชยชมเด็กคนนี้จะเป็นลูกของใครก็คงสุดแท้แต่จะเราได้ข้าอยากจะรู้นักว่าฝ่าบาทจะทนเจ้าได้สักแค่ไหนไปแจ้งพระสนมคนอื่นพวกเราจะไปกันให้หมดมุ่งหน้าไปที่อุทยานหลวงเพื่อชมวิวฉากใหญ่กันเถอะฝ่าบาทเกิดเรื่องใหญ่แล้วพะยะค่ะเกิดเหตุอันใดขึ้นเหตุใดจึงลนลานเสียกิริยาเช่นนี้ฝ่าบาทเกิดเรื่องร้ายแรงขึ้นแล้วพะยะค่ะฝ่าบาทนี่คือเกิดเรื่องอะไรขึ้นเหตุใดทุกอย่างถึงได้เปลี่ยนไปมากเพียงนี้ในช่วงเวลาสั้นๆที่ข้าไม่อยู่เป็นฝีมือของพระสนมเฉินอย่างนั้นหรือหม่อมฉันไม่ทราบเพคะฝ่าบาทเมื่อครู่นี้ที่อุทยานหลวงหม่อมฉันเห็นพระสนมเพสติของนางเริ่มเลือนลางนางเอาแต่ดึงถึงเสื้อผ้าของตัวเองแล้วก็บ่นว่าร้อนหม่อมฉันเกรงว่าในอุทยานจะมีคนพลุกพล่านและเกิดสิ่งซุบซิบจึงรีบพานางมาที่นี่ทันทีเพคะนี่คือพิธีวิญญาณ6ปรารถนาเพียงแค่หยดเดียวของสารนี้ก็เพียงพอที่จะแทรกซึมไปทั่วทั้งร่างคนธรรมดามิอาจต้านทานมันได้ในวังของข้าเองไม่นึกเลยว่าจะมียาปลุกกำหนัดชั่วร้ายเช่นนี้อยู่โชคดีนักที่นำมาพบท่านหากเป็นผู้อื่นผลที่ตามมาคงเกินจะคาดเดาฝ่าบาทพวกเราควรทำอย่างไรกันดีเพคะจืออวานใครก็ตามที่ต้องมนต์ยาเสน่ห์นี้ต้องร่วมประเวณีกับบุรุษเป็นเวลาถึง6ชั่วยามแผนการของพระสนมเฉินช่างอำมหิตนักนางจงใจจะให้เหลียวจือหยวนอยู่กับบุรุษอื่นในอุทยานหลวงการทำเช่นนั้น
ทายาทมัง The กรที่ film นาง was ตั้งครรภ์อยู่ translated ย่อมต้องด่างพร้อยเป็นธรรม and ดา narrated by M Media. เจ้าต้องไปตามหมอหลวงมาเดี๋ยวนี้ ทั้งการฝังเข็มรีดเลือดและการใช้ยา น่าจะพอช่วยบรรเทาอาการได้บ้าง Take off 5 bye. จือวินเจ้าอย่าได้กังวลไป ความช่วยเหลือจะมาถึงในไม่ช้า เหลียวจือหยวน เจ้าต้องตั้งสติไว้ ให้ข้า ข้าต้องการ ข้าต้องการ ส่งมันมาให้ข้า เจ้าเพียงแต่ตกอยู่ใต้ฤทธิ์ยาเท่านั้น ข้าจะแต่ต้องตัวเจ้าไม่ได้เป็นอันขาด มันทรมานเหลือเกิน ถ้าอย่างนั้นทำไมเจ้าไม่รีโหลดเซฟเสียเลยล่ะ แค่ย้อนจุดบันทึกทุกอย่างก็คลี่คลายแล้ว ข้าเสียสติไปแล้วจริงๆ ในสภาพของเจ้าตอนนี้ เจ้าจะมีสติพอจะกดรีโหลดได้อย่างไร ทั้งหมดเป็นความผิดของข้าเอง ข้าเชื่อเจ้า เรื่องแผนการล่อเสือออกจากถ้ำนั่น จนทำให้เจ้าต้องมาตกหลุมพรางเช่นนี้ แต่ข้าไม่อาจฉวยโอกาสตอนเจ้าอ่อนแอได้ เหลียวจือหยวน เจ้าต้องอดทนไว้ เปล่า นี่ไม่ใช่การฉวยโอกาส ข้าเป็นพระสนมของท่าน เรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมดาระหว่างเราอยู่แล้ว แต่ตอนนี้เจ้ากลับ ฝ่าบาท ท่านเคยบอกเอง ว่าการที่สนมปรนนิบัติฮ่องเต้ เป็นหน้าที่ของนาง เหลียวจือหยวน มองข้า บอกมา ข้าคือใคร ข้าปฏิเสธที่จะเป็นเครื่องมือระบายความใคร่ของเจ้า ข้าอยากให้เจ้าลืมตาขึ้นมองให้ชัดๆ ข้าคือใคร ฝ่าบาท ท่านคือฝ่าบาท ท่านคือยอดรักของข้า เลี้ยวจือหยวน เจ้าเป็นคนพูดเองไม่ใช่หรือ ว่าหากเจ็บ ให้กอดข้าไว้แน่น หม่อมฉันผู้นี้ น้อมรับราชโองการเพคะ ไอ้คนสารเลว ไอ้ฮ่องเต้เฮงซวย ท่านกล้าฉวยโอกาสตอนข้าอ่อนแออย่างนั้นหรือ บ้าจริง นั่นมันครั้งแรกของข้าเลยนะ ๆ เจ้าเป็นคนพูดออกมาเองแท้ๆ แบบนั้นไม่ถือว่าเป็นการฉวยโอกาสหรอก ข้าโดนวางยานะไอ้บ้า สิ่งที่ข้าพูดตอนนั้นจะเชื่อถือได้อย่างไรกัน ดูรอยที่ท่านทำไว้บนตัวข้าสิ ท่านทำอยู่ได้ทั้งคืน แต่พระสมรักของข้า ในตอนนั้นเจ้ากลับ เจ้ายังกล้าเถียงอีกหรือ The ไหน film บอกว่าจะไม่ was แตะต้องตัวข้าอย่างไรล่ะ translated ไหนจะเรื่องงานอภิเษกสมรสที่ยิ่งใหญ่นั่นอีก ไหนจะบอกว่าจะถนอมข้าอย่างดี ทั้งหมดนั่นมันก็แค่คำพูดสวยหรูที่ว่างเปล่า ทุกอย่างมันก็แค่คำลวงทั้งนั้น ไอ้คนสารเลว ทำไมคำด่าของเจ้า ถึงได้รุนแรงขึ้นเรื่อยๆเช่นนี้ อย่างไรข้าก็เป็นถึงฮ่องเต้แห่งแผ่นดินนี้ อยู่นิ่งๆเสีย อยู่ๆข้าก็โดนท่านจับกินอย่างอธิบายไม่ถูก ไปเสียอย่างนั้น ยิ่งคิดข้ายิ่งโมโห ท่านจะโยนข้าลงในถังน้ำเย็นจัดไม่ได้หรืออย่างไร เมื่อคนที่ข้ารักอยู่ในสภาพเช่นนี้ ข้าจะอดใจไหวได้อย่างไร ข้าไม่ใช่พ่อพระนะ หุบปาก ไม่เจ้า เจ้าบอกเองว่าสามารถรีเซ็ตช่วงเวลาได้ และบอกว่าไม่กลัวแผนชั่วของนาง ถ้าเช่นนั้น ก็เชิญรีเซ็ตช่วงเวลาเสียตอนนี้เลย ข้าสัญญาว่าจะไม่แตะต้องตัวเจ้า ท่านแค่อยากจะรีโหลดเซฟเพื่อที่จะได้ทำมันใหม่อีกรอบละสิทราบนะค่ะ มันไม่ดีเลยนะ การแสดงของข้ามันแย่ขนาดนั้นเลยหรือ ไม่น่าเป็นไปได้ ข้าคิดว่าข้าแสดงได้แนบเนียนมากแล้วเชียว เจ้า เอาละพอได้แล้ว ข้ารู้ว่าสิ่งที่ทำลงไปมันผิด ไม่แปลกที่เจ้าจะโกรธ แต่ข้าไม่ได้ตั้งใจจะฉวยโอกาสจากเจ้าและ อีกอย่างไรเสียเจ้าก็ต้องเป็นของข้าในสักวัน จริงไหมล่ะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ ข้ายอมรับว่ามีเจตนาเห็นแก่ตัวอยู่บ้าง แต่เรื่องที่ชีวิตเจ้าแขวนอยู่บนเส้นได้นั้นเป็นความจริง ข้าไม่เคยให้สัญญาลอยๆ ข้าขอสัญญากับเจ้า ข้าจะดูแลเจ้าให้ดีไปตลอดชีวิต ส่วนข้าแค่รู้สึกว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่ตอนนี้ ข้ารู้ เรื่องนี้เป็นอุบัติเหตุ นี่เป็นฝีมือมนุษย์อีกแล้วสินะที่บังอาจทำกับเจ้าถึงเพียงนี้ ข้าจะไปจัดการให้พวกมันได้รับผลกรรมเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวก่อน ข้ามีแผนแล้ว อีกแล้วหรือ เส้นเวลาจะถูกรีเซ็ต แต่ไม่ใช่เพื่อเรื่องที่เจ้ากำลังคิดอยู่หรอกคติประจำตัวของข้าเลี้ยวจือหยวน คือตาต่อตาฟันต่อฟัน
ข้าอยากให้พวกมันรู้ ว่าพวกมันหาเรื่องผิดคนแล้ว รีโหลด เซฟ ในถ้วยนี้คืออะไร เจ้าเองก็น่าจะรู้ดีที่สุดนี่นา ข้าไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรหรอกนะ ถ้าเจ้าทำเรื่องหนึ่งให้ข้าจะให้คนช่วยฝังเข็มถอนพิษให้ ชื่อเสียงของเจ้าจะยังคงดีงามไร้ที่ติ สู้เถาบอกว่าจัดการเรียบร้อยแล้วไม่ใช่หรือนางเลี้ยวจือหยวนนั่นไปถึงอุทยานหลวงหรือยังทำไมข้ายังไม่เห็นนางอีกเหลียวจือหยวนพวกเจ้ากำลังทำอะไรกัน ข้าเชิญเจ้ามาดื่มชา และนี่คือชาที่เจ้าเตรียมมาเองกับมือ แน่นอนว่าข้าต้องให้เจ้าได้ลิ้มรสผลงานตัวเองเสียหน่อย ยุติธรรมดีใช่ไหมละ อะไรนะ The film was translated and narrated by M Media. อะไรนะ คิดจะหนีหรือ ในชานี้ มันมีอะไรผิดปกติหรืออย่างไร หยุดพูดจาเหลวไหลได้แล้ว การใส่ลายป้ายสีพระสนม คราวก่อนเจ้าใส่ร้ายข้าเรื่องชูรักกับทหารยามหรือข้าเคยบอกไปแล้ว ว่าข้าจะไว้ชีวิตเจ้าแค่หนเดียวเท่านั้น ถ้าวันนี้เจ้ายังกล้ามายั่วโทสะข้าอีก ก็อย่ามาโทษข้าแล้วกันว่าเกิดอะไรขึ้น ชาที่เจ้าเตรียมมาเอง ตัวเจ้าเองนั่นแหละ จงละเลียดชิมมันช้าๆเถอะ เจ้า มีบางอย่างผิดปกติทำไมยาถึงออกฤทธิ์เร็วขนาดนี้ พระสนมท่านไม่เป็นไรใช่ไหม ร้อนเหลือเกิน ส่งมันมาให้ข้า รีบส่งมาให้ข้าเร็วเข้า พระสนมเกิดอะไรขึ้นกับท่าน ส่งมันมาให้ข้า เร็วๆ ส่งมันมาให้ข้า ร้อน พระสนมเองไม่ได้นับเพคาพระสนม พระสนมท่านจะทำเช่นนี้ไม่ได้นับเพคาพระสนมท่านทำเช่นนี้ไม่ได้จริงๆนะเพคาพระสนมท่านจะทำเช่นนี้ไม่ได้ แปลกจริงๆ ทำไมจู่ตอพระสนมเชิญถึงเชิญพวกเรามาชมดอกไม้ล่ะ นางยังทำตัวเรากับเป็นนายหญิงของวังหลังอยู่อีก ดูสิที่นี่แห้งแล้งไปหมดไหนล่ะดอกไม้ จริงแท้แน่นอน ไม่ได้นับเพคาพระสนมไม่ได้นับเพคาพระสนมทำเช่นนี้ไม่เหมาะสมนะเพคะ ฝ่าบาท พระสนมเชิญถูกจับที่อุทยานหลวงขณะทำเรื่องบัตรสีกับทหารยามเพคะ นางถูกสนมคนอื่นนนจับได้คาหนังคาเขา เห็นว่าพระสนม นาง เป็นฝ่ายเข้าหาเขาเอง แล้วยังไงต่อ ทหารยามไม่ยินยอมและพยายามหนี พระสนมเชิญเริ่มเสียสติคลุ้มคลั่ง นางพุ่งเข้าหาบุรุษทุกคนที่เจอ ไม่เว้นแม้กระทั่งคันที่ นางอาละวาดไปตลอดทางจนถึงตำหนักว่านโซ จนกระทั่งคนของไทเฮามาช่วยไว้ได้เพคะ ฤทธิ์ยาคลายลงแล้ว แต่เนื่องจากความตกใจอย่างรุนแรงทำให้นางเสียสติไปแล้วเพคะ เจ้าคิดว่านางแกล้งบ้าหรือบ้าจริงกันแน่ จะเป็นของจริงหรือเสแสร้งตอนนี้ก็ไม่สำคัญแล้ว อย่างน้อยที่สุด นางก็เป็นสายให้เฉินเจี้ยนจางไม่ได้อีกต่อไป และทันทีที่นางสติหลุด เฉินเจี้ยนจางจะต้องลนลานแน่ ต่อไป ถึงเวลาปิดตาข่ายแล้ว ถึงเวลาปิดตาข่ายแล้ว ว่าแต่ว่าเรื่องคราบน้ำมันขี้ผึ้งนั้นข้าตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว เป็นเชิญเทียนจากที่สมคบคิดกับไต้เท้าเลยจริงๆ ที่กวนซื้อน้ำมันขี้ผึ้งจำนวนมหาศาลจากนั้นพวกเขาก็หลอกขี้ผึ้งให้เป็นรูปก้อนทองคำข้ามีบันทึกการซื้อขายและใบสั่งซื้อครบถ้วนเขานี่ไม่พ้นแน่ อย่ากังวลไปเลยจิววีข้าได้ออกราชองค์การไปแล้ว ให้ปล่อยตัวใต้เท้าเลี้ยวและพ้นจากทุกข้อหา รวมถึงมารดาและพี่ชายของเจ้าด้วย ข้าได้จัดการทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้ว หลายปีที่ผ่านมานี้ เนื่องจากสถานการณ์ทางการเมือง ข้าจำเป็นต้องทำหลายอย่างที่ฝืนความรู้สึกตัวเอง และเพราะอาการปวดเสียนข้างเดียวของข้าทำให้ข้าหมดความอดทนกับหลายๆเรื่อง แต่ข้าสัญญากับเจ้า ข้าจะสืบสวนคดีที่ค้างคาอยู่อย่างละเอียดถี่ถ้วน ข้าจะไม่ยอมให้เจ้า หรือใครหน้าไหนต้องรับความอายุติธรรมเช่นนี้อีก ฝาบาทเรื่องอาการปวดพระเศียรข้างเดียวของท่าน มีระบุไว้ในเนื้อหาต้นฉบับด้วยหรือเพคะ ข้ารู้ความจริงของเรื่องนี้แล้ว มันคือยาพิษ หลายปีก่อนไม่ใช่แค่ข้า แต่พระบิดาหรืออดีตฮ่องเต้ ก็ทรงถูกไทเฮาวางยาพิษเช่นกัน ยายแก่คนนี้ ข้าน่าจะฟาดนางซ้ำอีกสัก 2-3 ทีในวันนั้น ไม่เป็นไรหากแม้แต่คดีของไต้เท้าเหลียวยังคลี่คลายได้ แล้วก็อีกแค่ยาพิษจะไปเหลืออะไร มันต้องมียาแก้พิษสิ การได้ยินคำปลอบใจจากเจ้าน่ะ ไม่ได้ทำให้ข้ารู้สึกดีขึ้นเลยสักนิด ตกลงกลับมาเข้าเรื่องกันต่ออย่างที่ข้าว่าไว้เชิญเจียนจากที่เอาเรื่องชายแดนตะวันตกเพื่อหลบหนีไปได้จะหนีไปอย่างไรเพราะเรื่องน้ำมันขี้ผึ้งนั้นตอนนี้ไม่รู้ว่ามุ่งหน้าไปที่ใดแต่
ข้าสำวังกำลังเฝ้าระวังประตูเมืองอย่างเข้มงวดแล้วเขาไม่มีทางหนีออกไปได้แม้เขาจะหนีออกไปไม่ได้แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาไปกบดานอยู่ที่ไหนเราต้องหาวิธีโลกเขาออกมายิ่งไปกว่านั้นที่สำคัญที่สุดคือไม่ใช่แค่เจียนจามแต่เป็นกองกำลังยอดมือสังหารที่เขาเรียกไว้เราต้องหาพวกเขาให้เจอและกำจัดทิ้งเสียในคราวเดียวไม่เช่นนั้นพวกมันจะฝ่าวุ่นวายออกไปจากเมืองและมุ่งหน้าไปยังที่ตะวันตกเฉียงเหนือ เรื่องนั้นง่ายมาก ในเมื่อตอนนี้พระสนมเฉินเสียสิทธิ์ไปแล้วข้าก็แค่ปล่อยข่าวออกไปว่านางถูกปลดเป็นนางบำเรอกองทัพยิ่งส่งไปตะวันตกไกลเท่าไหร่ยิ่งดีภายใน2 วันเฉินเจี้ยนจางจะต้องนั่งไม่ติดแน่นอน แบบนั้นมันจะดูเกินไปไหม ไม่ต้องกังวลไปข้าเพียงแต่กระจายข่าวเพื่อให้เขากระวนกระวายใจข้าไม่มีวันเห็นค่าชีวิตคนเป็นแค่ผักปลาหรอก ถ้าอย่างนั้น ถ้าเช่นนั้น เราแยกกันจัดการดีกว่า ใช่ข้ามีอะไรจะให้เจ้าประหลาดใจด้วยนะ เพื่อมอบความช่วยเหลือให้เจ้า นี่คืออะไร เจ้าคิดว่าอย่างไร น่าทึ่งใช่ไหมล่ะ วันนี้ข้าว่างอยู่พอดี จะยอมเปิดหูเปิดตาให้เจ้าหน่อยก็ได้ นี่คือปืนพก มันรวดเร็วกว่าลูกธนูและมีระยะหวังผลไกลกว่าดาบ แถมยังแม่นยำมากอีกด้วย นัดเดียวจอด ส่วนเจ้านี่มันคือปืนยาว อานุภาพไร้กาจกว่าปืนสั้นเสียอีก แล้วนี่ล่ะกระบอกระเบิด ท่านก็เคยเห็นแล้วตอนที่ข้าทำพิธีขอฝน ข้านี่แหละเป็นคนส่งไอ้เจ้านั่นขึ้นไปบนฟ้า นี่คือปืนใหญ่ ข้ายังสร้างมันไม่เสร็จดี แต่คงอีกไม่นานหรอก แค่เสียงตุ้มเดียว มันก็ทลายกำแพงเมืองได้เป็นแถบ เป็นอย่างที่คิด พวกที่ทะลุมิติมาทุกคน สุดท้ายก็ต้องพึ่งพาระเบิดกันทั้งนั้น สหายผู้ทะลุมิติเดิมที่เจ้าเป็นเพียงนักศึกษาไร้เดียงสา The ในโลก film ปัจ was จุบันจริงๆหรือ translated เจ้าสร้างสิ่งเหล่า and นี้ขึ้นมาได้อย่างไร narrated กัน by M Media. อย่าไปจับนะ ท่านคิดว่าข้าเอาตัวรอดมาได้นานขนาดนี้เพราะอะไรกัน ข้าคงจบเหไปตั้งแต่ตอนขอฝนแล้ว สรุปสั้นๆคือ ถึงพวกมันจะเป็นแค่ตัวต้นแบบ แต่มันก็เกินพอ ที่จะรับมือกับพวกที่เรียกตัวเองว่ากองทัพผู้ยิ่งใหญ่ มันจะเป็นเรื่องกล้วยๆเลยล่ะ แล้วก็มีเจ้านี่ด้วย ท่านฝังสิ่งนี้ไว้ในดิน ก้าวเท้าไปแค่ก้าวเดียวทุกอย่างก็แหลกเป็นจลาจล มันจะทำให้กองทัพตระกูลเฉินได้บทเรียนอย่างแน่นอน นับว่าโชคดีที่พระสนมเด็กเป็นผู้พัฒนาสิ่งนี้ขึ้นมาหากผู้อื่นได้มันไปครอบครองก่อนผลที่ตามมาคุณอยากจะจินตนาการ แต่ข้าแค่หวังว่าของพวกนี้ จะไม่ถูกนำมาใช้ ดี คืนนี้ มาที่ตำหนักของข้าสิ ข้าจะให้ท่านดูสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆ ข้าจะเลี้ยงฉลองท่านด้วยมื้อค่ำสุดพิเศษ เราเรียกสิ่งนี้ว่าบาร์บีคิว เจ้าแค่เสียบเนื้อเข้ากับไม้ แล้วก็เอาไปย่าง มันทั้งหอมทั้งอร่อยเลยนะ บาร์บีคิวอะไรนะ บาร์บีคิวมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่ข้าคิดนี่นาอัจฉริยะอย่างข้าฟังแค่รอบเดียวก็เข้าใจทะลุปลุกโปร่ง เย่คนอัจฉริยะ เจ้าถือมันกลับด้านแล้ว ก็ได้ ถ้าย่างเสร็จแล้วข้าจะแบ่งให้เจ้าชิมคำหนึ่งนะ ข้าทำให้ดูนะทำแบบนี้ ปีกไก่ย่างของโปรดข้าเลย ข้าไม่ได้ให้เจ้าเหรอ พร้อมตายมาจออยู่ตรงหน้าแล้วเพื่อเต็นทันจะได้ขาดอยู่รำรอแต่ยังสวยสุดกันได้ลง ข้านึกว่าเจ้าจะลอบโจมตีเสียอีก แต่เจ้ากลับเดินดุ่มๆเข้ามาแบบนี้เลยหรือ นางแพทย์สยา เจ้าบังอาจทำร้ายข้า แถมยังคิดจะส่งข้าไปเป็นโสเพณีในค่ายทหารอีกงั้นหรือ ความอัปยศนี้ ข้าจะตอบแทนคืนให้เจ้าเป็น10 เท่า ท่านพ่อ วันนี้ข้าจะมัดนางนี่เอาไว้ แล้วแขวนนางเปลือยกายประจานบนกำแพงเมือง ข้าประหลาดใจจริงๆข้าคิดว่าเมื่อเจ้าสิ้นบิดาไปแล้วถึงจะถูกพาเข้าวังมาอยู่ปฏิบัติทางกายฝ่าบาทเจ้าก็คงถูกทอดทิ้งเพียงเท่านั้นข้าไม่เคยคาดคิดเลยว่าเจ้าจะสามารถสร้างพื้นที่ของตัวเองขึ้นมาได้ นั่นเป็นเพราะลูกสาวของท่านมันไร้ประโยชน์ เรื่องเล่ห์เหลี่ยมในวังหลังพวกนี้ นางสู้ข้าไม่ได้หรอก เจ้า
เห็นแก่ที่เจ้ายังพอมีความงามอยู่บ้าน The film was translated ข้าจะให้ทางโรดแก่เจ้า and narrated by M เพียงแค่คุกเข่าล Media. งพลางเข้าไปขอโทษลูกสาวข้าเสียข้าจะไว้ชีวิตเจ้าส่วนเรื่องนำบำเรอในกองทัพเจ้าก็จงไปทำหน้าที่แทนเสีย สุกแล้วได้เวลากิน เลี้ยวจะยวนอย่าเห็นความใจดีของข้าเป็นความอ่อนแอไม่ใช่เช่นเจียนจานพวกเจ้ายังไม่รู้อีกหรือว่าตอนนี้แม้แต่จะออกนอกเมืองเขายังทำไม่ได้ตาแก่งี่เง่าตอนนี้เจ้าคงไม่ต่างจากเต่าในโลเลือกพามไบรสารสิที่เจ้ารู้หรือไม่ว่าข้าผ่านนักรบเต้นตายมาด้วยกี่คนด้วยพวกคมไฟเพียงไม่กี่ตัวอย่างพวกเจ้าข้าสามารถบดขยี้ให้เป็นผุยผงได้ในพริบตาเมื่อข้ากำจัดพวกเจ้าพ้นทางแล้วข้าจะไปที่ใดก็ได้ข้าอยากไป ไม่ใช่แค่เบี้ยไม่กี่ตัว เพื่อจัดการกับเจ้า แค่ข้าคนเดียวก็เกินพอ วันนี้พวกเขาเป็นแขกรับเชิญมาร่วมมื้อค่ำกับข้าตกลงกันไว้แล้วว่าข้าจะทำของอร่อยให้พวกเขาทาน พวกเจ้าห้ามใครเข้าไปรบกวนเด็ดขาด นางแพทย์สยา เจ้าคิดจอริงลิงหรือว่าเมื่อพวกเราจัดการเจ้าเสร็จแล้ว พวกเราจะปล่อยเขาไป เจ้าฮองเต้สุนัขรับใช้ข้าเข้าวังมาในช่วงที่สาวสะพรั่งที่สุด แต่กลับต้องมาเจอคนสารเลวอย่างพวกเจ้า ไม่เพียงแต่เจ้าจะทำให้ข้าเสียเวลาอันลุ่งโลดไป พวกเจ้าทั้งสองยังร่วมหัวกันยามเกียดข้าอีก จะนกเขาไม่ขันหรือไม่นั้น มันก็ขึ้นอยู่กับตัวบุคคล ถ้าเขามองเจ้าแล้วไม่รู้สึกอะไรมันก็แน่นอนว่าย่อมไร้ปฏิกิริยา แต่ฝ่าบาทกับข้าน่ะ เข้ากันได้ดีมากเชียวล่ะ หุบปากข้าได้กว่าเจ้าตรงไหนนางแพทย์สยา เจ้าบังอาจนักที่พอมาถึง ก็แย่งชิงตำแหน่งที่ข้าพยายามแทบตาย เพื่อรักษาไว้มานานหลายปีไปของ เพราะเจ้ามันน่าเกลียด อะไรนะ พระเจ้ามันน่าเกลียด ข้าจะฆ่าพวกเจ้าทุกคน เจ้าแน่ใจหรือว่าคนเดียวจะรับมือไหวเจ้าโลกข้าใช่ไหมเจ้ามีสูตรของสีทองอยู่ใช่ไหมล่ะ ทุกท่านโปรดวางใจ ตราบใดที่มีข้าอยู่ตรงนี้ ข้ารับรองว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแน่นอน ถึงแม้กระบวนการนี้ อาจจะเจ็บปวดสักเล็กน้อย พวกเจ้าแค่ช่วยข้าคอยจับตาดู ว่าพวกมันมาจากทางไหน และมีจำนวนเท่าไหร่ จิ้นฝูไม่กลัวความลำบาก จะขอตามรับใช้พระสนมไปจนตัวตาย ตราบเท่าที่มีกระหม่อมอยู่แถวนี้จะไม่มีใครแต่ต้องฝ่าบาทได้ข้าจะพยายามอย่างเต็มที่ บอกให้พวกเขารีบหน่อยข้าอยากกินบาร์บีคิวนี่จะแย่อยู่แล้ว กลิ่นมันหอมยั่วน้ำลายจริงๆตำหนักจือหนิง The film was translated and narrated by M Media. Reload Save นับว่าสวรรค์เมตตาที่พระสนมเวทพัฒนาสิ่งนี้ขึ้นมาได้ก่อนหากสิ่งนี้ตกไปอยู่ในมือผู้อื่นก่อนต้องเกิดเรื่องที่มีความคาดหมายเป็นแน่ ลงสู่พื้นอย่างปลอดภัย ฝ่าบาทพระสนมเพกนี่มัน จิ้นฝู แล้วพระสนมเฉินที่ถูกปลดละตอนนี้นางหลบซ่อนตัวอยู่ในตำหนักว่านโซ่แซงทำเป็นเสียสติ ส่งคนไปจี้เอวหรือเกาฝ่าเท้านางหน่อย จนกว่านางจะเลิกแกล้งบ้า ใช่แล้ว ลิวเตอร์ไห่ เทคาไฟบาท เฉินเจี้ยนจางฝึกหน่วยกล้าตายไว้ทั้งหมด200นายตอนนี้พวกมันซ่อนตัวอยู่ในอุโมงค์ใต้ดินแถวชานเมืองหลวงเจ้ารีบปลอมแปลงป้ายอายาสิทธิ์แล้วไปจับกุมพวกมันเสียเจ้าต้องกวาดล้างพวกมันให้หมด เทคาไฟบาท ทหาร เอ้า เฉินเจี้ยนจางที่กบดานมานานขณะนี้ซ่อนตัวอยู่ในร้านขายของเก่าที่มุมตะวันตกเฉียงเหนือของเมืองหลวงบนหิ้งภายในร้านนั่นของประดับชิ้นที่5ในแถวที่3คือกลไกหากดึงกลไกนั่นจะเกิดการนองเลือดขึ้นทั่วทั้งเมืองในห้องลับมีทางผ่าน5สายซึ่งนำไปสู่ชานเมืองทางใต้ของเมืองริมฝั่งน้ำและบ่อน้ำโบราณและโจรของเสนาบดีลีรีบออกไปล้อมพวกมันไว้ให้หมดแต่จำไว้ว่าอย่าให้พวกมันไหวตัวทัน เทคาไฟบาท นี่มันเกิดอะไรขึ้นทำไมจู่ๆบรรยากาศถึงเคร่งเครียดขนาดนี้สหายผู้ทะลุมิติเจ้ามีความลับอะไรปิดบังข้าอยู่หรือเปล่าเจ้ารู้เพราะเตรียมทั้งหมดแล้วใช่ไหมเจ้าแอบแฝงสูตรคงเอาไว้ใช่ไหม ทำไมข้ายังรู้สึกเหมือนลืมอะไรบางอย่างไปนะ แล้วก็ทหารยามที่ประตูทิศเหนือนั่นเขาถูกติดสินบนโดยตาจิ้งจอกเท่าเฉินเจี้ยนจางเพื่อแอบส่งคนเข้ามาข้ากำลังคันไม้คันมือพอดีบังอาจจนข้าอยากจะสังหารมันด้วยมือตัวเองเจ้าลำบากมากแล้วยอดรักเตรียมเตาถ่านไว้ในห้องนอน
คืนนี้ข้าจะกินบาร์บีคิว บาร์บีคิว ใช่แล้ว บาร์บีคิว น้อมรับพระบัญชาพยะข้าฝ่าบาท พวกเจ้าเป็นใครกันบังอาจบุกรุกเข้ามาในตำหนักวานาโซข้าได้ยินว่าพระสนมเชิญเป็นบ้าไปแล้ว ผู้น้อยทำตามพระราชโองการ เพื่อตรวจสอบความจริง พวกเจ้าเป็นใครกันลิวคงคงท่านหาทางมาที่นี่ได้อย่างไรฟาบาทและพระสนมเอกทรงพระปรีชายิ่งจะพูดถึงเจ้าอย่างพวกเจ้าได้มันเท่าในโลไม่ใช่แค่พวกเจ้าแม้แต่เหล่ายอดมือสังหารที่เจ้าชุบลิงไว้ก็ถูกกวาดล้างจนสิ้นซากนี่คือเป็นไปได้อย่างไรข้าใช้เวลาวางแผนเรื่องนี้มานานหลายปีไม่เคยมีข้อผิดพลาดแม้เพียงนิดเดียวเหตุใดมันถึงถูกกวาดล้างอย่างรวดเร็วทีนี้ด้วยเหตุนี้ใครๆถึงได้บอกว่าพระสนม The เอกของ film เรา was คือเทพเสียนโลมาโปร translated and narrated by M. เอามัน Media. ไปปล่อยข้านะ พระสนมฉลาดล้ำเลิศจริงๆ พระสนมเชิญแซงทำจอลิงลิงด้วยเพคะ นางอดควรและรับสารภาพในเวลาไม่นาน ช่างน่าสะใจนะกระหม่อมจับตัวเฉินเจียนจานได้สำเร็จแล้ว และเหล่ามือสังหารพวกนั้น ก็ถูกตอนจับจนหมดสิ้น พระสนมเฉินคงจะยังเฝ้ารอท่านพ่อของนางอย่างใจจดใจจ่อให้บุกเข้าวังมาบีบให้ข้าสละราชสมบัติ โดยที่นางไม่รู้เลยว่าทุกอย่างถูกจัดการเรียบร้อยแล้ว ในเมื่อมีสูตรโกงอยู่ในมือ การจัดการกับพวกเขาก็เป็นเรื่องง่ายดาย ข้าว่าแล้วว่าเจ้าต้องมีสุดโกงเป็นสหายผู้ทะลุมิติเหมือนกันแท้ๆทำไมถึงล้อกันได้ ศึกหนักน่าจะยังรออยู่เบื้องหน้ากองกำลัง 400,000 นายที่ชายแดนอวิโจ ยังคงจับตามองเราด้วยท่าทีเป็นศัตรู ไม่ต้องกังวลไปข้าได้ทำการล้างจุดบันทึกออกหมดแล้ว นับจากนี้ไปไม่ว่าตระกูลเฉินจะมาไม้ไหน ใช้วิธีการใด จะขนคนมามากมายเท่าไหร่ ไม่ว่าจะลอบกัดหรือปะทะกันตรงๆข้าสามารถทำนายการเคลื่อนไหวของมันได้อย่างแม่นยำและจะกวาดล้างพวกมันให้สิ้นซาก ถึงข้าจะไม่เข้าใจ แต่มันฟังดูดุเดือดมาก สุดยอดไปเลย ถ้ามันดูเดือดขนาดนั้นเจ้าไม่ควรจะฮึกเหิมหรอกหรือมาเถอะบาร์บีคิว บาร์บี้อะไรนะ บาร์บีคิว เจ้าโง่หรือเปล่า เรื่องแค่นี้ก็ไม่รู้ ผู้น้อยสติปัญญาโฉดเปล่า ฝาบาทโปรดสำรวมด้วยเพคะ วันที่8 เดือน9 ปี2547เจนซีแม่ทัพรักษาชายแดนอวิโจก็กำหนดโดยอ้างเหตุผลเพื่อกำจัดคนผ่านข้างกายฮ่องเต้เซียวอวิทรงนำทัพออกศึกด้วยพระองค์เองเป็นหนึ่งมีเทพเจ้าคอยหนุนนำโจคังเจ้าก็ไม่ยากสูญเสียกำลังพลเพียงเล็กน้อยเท่านั้น และสามารถเปิดโปงจุดยุทธศาสตร์ทั้งหมดของศัตรูได้ล่วงหน้าฝีพายทหารนับแสนต้องยอมจำนนช่วยให้ราษฎรพ้นจากภัยสงครามเล่ากันว่าในการศึกครั้งนี้ฟาบาทรงมีพระสนมผู้หลิงอยู่เคียงข้างกายไม่ห่างนางมีนามว่าเลียวจือหยวน ข้าปวดคอไปหมดแล้ว มงกุฎนี่มันหนักเกินไปจริงๆ ถ้ารู้ว่าการเป็นฮองเฮามันเหนื่อยขนาดนี้ ข้าควรจะปฏิเสธท่านไปเสีย ปฏิเสธหรือ ถ้าอย่างนั้นเจ้าอยากจะแต่งกับใครเล่า ข้าแค่บ่นไปงั้นเอง ขั้นตอนมันค่อนข้างน่าเบื่อไปหน่อย จะยุ่งยากหรือไม่มันก็จำเป็นข้าหมกใจให้เจ้าเพียงผู้เดียวในชาตินี้ และข้าตั้งใจจะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้เจ้าเท่านั้น อีกอย่างแผ่นดินจะขาดฮองเฮาแม้เพียงวันเดียวมิได้ เจ้าอยากเห็นข้าแต่งตั้งสตรีอื่นจริงๆหรือ เจ้าก็รู้ดีเท่าๆกับที่ข้ารู้ ว่าข้าไม่ยินดีจะแต่ต้องใครนอกจากเจ้า ข้าสงสัยจังว่าตอนนี้โจคังเป็นยังไงบ้าง เจ้าไม่ได้บอกหรือว่าเขาจะพบรักแท้ที่พรมแดนตะวันตกเฉียงเหนืออย่างนั้นหรือ The film was translated ในห้องบรรทมของ and เจิ้น narrated by M. Media. เจ้าพูดถึงชายอื่นต่อหน้าเจิ้นงั้นหรือ หยวนชีวิตของเจิ้นอาจดูเหมือนอยู่เหนือผู้ใดใต้ล่าทว่าเจิ้นกลับรู้สึกเหมือนกำลังเดินอยู่บนแผ่นน้ำแข็งที่บางเฉียบมีเพียงเจ้าเท่านั้น ที่ยอมอยู่เคียงข้างเจิ้นอยากเรียนรู้วิธีที่จะรักใครสักคน และวิธีที่จะปกป้องเจ้าให้ดี เจ้าเต็มใจจะสอนเจิ้นหรือไม่ จากนี้เป็นต้นไป โปรดช่วยชี้แนะข้าด้วย